วัสดีครับ มันค้างไหมอ่ะ สวัสดีครับทุกคน มันกระตุกไหมครับทุกคนครับ ใครผมไม่ได้แบลเลย สวัสดีครับ เน็ตผมช้าไหมฮะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหมฮะ สวัสดีทุกคนเลยครับ โอเค วันนี้น่ารัก งั้นเปลี่ยนก่อน ต้องคาดผมละ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะ ทุกคนทำอะไรอยู่ครับเฮ้ยหยุดแซวก่อน สวัสดีครับ ทักทายก่อน ทักทายก่อนค่อยว่ากัน แบบคิดถึงพี่ปาก่อนอะไรเงี้ย คิดถึงพี่ปามากนะ แบบพี่ปาเป็นยังไงบ้าง คิดถึงหนูบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เอออย่าเพิ่งทักเรื่องอื่นนะจ๊ะบอกคิดถึงบอกรักบอก ใครแซวแบลก็คาดผมเลย ใครเข้ามาฝากกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมล่ะ คิดถึงกันก็กดไลค์หน่อยได้ปะแต่วันนี้มาไม่นานนะ วันนี้อาจจะไม่ได้มาไลฟ์นานเท่าไหร่นะครับทุกคนอาจจะแบบแวบๆมาให้หายคิดถึงไงให้ความคิดถึงได้ทำงานบ้าง ขอไปอาบน้ำก่อน โอ้เพิ่งมาเองอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน รอแป๊บหนึ่ง8 ชั่วโมง พี่นุ่นนานไป สวัสดีครับพี่มะเหมียวครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวกับที่บ้านมา คิดถึงทุกคนมากเลยครับสัก30,000ใจไปค่อยเมาส์มอยว้ามีอะไรอัปเดตไหมอ๋อมีครับมีเรื่องอัปเดตทุกคนด้วยครับใช่ใช่เห็นช่วงนี้แฟนๆเป็นห่วงไงคิดถึงทุกคนมากๆครับ Where is Poppy หรอ Poppy go to travel in USA นะครับเอ้ยไม่ติดเติดอะไรใจเย็นๆเย็นๆสวัสดีครับรักทุกคนมากๆคิดถึงมากเลยครับโอ้เรื่องชาวบ้านนี่อยากรู้กดไลค์กัน30,000แล้วอะแซวอ๋อคือเรื่องชาวบ้านคืออยากรู้ใช่ไหมไม่อย่าใช้คำว่าเรื่องของชาวบ้านเป็นเรื่องของพวกเรานี่แหละเรื่องของครอบครัวเราอ๋อเรื่องชาวบ้านไม่ได้นะห้ามพลาดไม่ได้โอ้ยคนดู700 คนด้วยวันนี้โอ้กินไข่ต้มดีกว่านี่ผมก็ไข่ต้มมา3 ฟองลดน้ำหนักไปด้วยกันไหมมีใครอยากลดน้ำหนักไหมได้ไข่ต้มมา3 ฟองรับรองผอมแน่ใครอยากรู้ว่าผมกินอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวดูนะอยากผอมก็ต้องแบบนี้กีกโยเกิร์ตเป็นไงอยากผอมไหมอยากผอมก็ต้องอดทนนะจ๊ะปูผมรอแล้วโอเคครับสวัสดีครับก็สวัสดี700 กว่าคนด้วยนะฮะคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครมาเพิ่มแล้วละมั้งขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับทุกคนไม่ต้องส่งของขวัญให้ผมเยอะก็ได้นะครับวันนี้เพราะผมมีของขวัญสุดพิเศษชิ้นโบแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ไม่จำเป็นต้องได้รับของขวัญอะไรอีกแล้วนะครับไม่ใช่หมายถึงว่ามีแฟนคลับเป็นของขวัญแล้วก็พอแล้วล่ะไม่ต้องกรี๊ดอะไรทั้งนั้นเขาแค่ยืนเต้นข้างๆกันตัวแทบไม่โดนกันเลยพวกเธอจะจินตนาการอะไรขนาดนั้นบางทีมันก็แบบแบบพี่น้องร่วมค่ายบางทีมันก็แบบพี่น้องร่วมค่ายไงเขาก็เจอกันหมด30-40 คนใช่ปะมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสงหรอกคือจริงๆจะเต้นหลายคนจริงๆจะเต้นหลายคนเว้ยแต่ว่าตอนนั้นแต่ละคนมันก็ต้องแบบไปเตรียมบีฟเตรียมอะไรไงมันก็เลยดันบังเอิญแบบเราอยู่ในเฟรมไงเราจะเต้นเนี่ยเราเดินเข้าห้องน้ำก็จะไปเต้นของเราใช่ปะเราก็แบบว่าคิดเต้นก็ได้แล้วน้องเขาบังเอิญเดินจะมาเข้าห้องน้ำพอดี เราก็แบบว่าโอ้เต้นด้วยกันได้นะครับเขาก็แบบดูเหมือนแล้วทุกคนก็พอจะดูออกเขาอาจจะไม่ได้ยินดีเต้นกับผมก็ได้ไงเพราะอะไรเขายืนห่างกับผมขนาดนั้นเราก็แบบก็เอาเพลงแบบคลาสสิกไปแบบเพลงที่ไม่ต้องเต้นอะไรเยอะเราก็แบบขอบคุณนะครับที่สั่งมาเต้นกับพี่ปานะครับอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนมันไม่ได้มีอะไรแบบขนาดนั้น
ยิ่งพูดยิ่งไม่เชื่อไม่คือเมื่อกี้มันเมื่อยนิ้วเฉยๆไง วันนี้คอมเมนต์เด้งเยอะเนาะชอบถูกใจครับก็จริงๆไม่จริงๆก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยครับเพราะว่าไลฟ์อัพที่ผ่านมาใช่ไหมก็จริงๆไม่สะอื้นสดชื่นด้วยซ้ำครับผมแหมจริงๆก็ต้องบอกว่าไลฟ์อัพที่ผ่านมาเป็นไลฟ์อัพที่ตัวผมเองนะก็ไม่ได้หมายถึงว่าอันนี้คือได้ยินฟีดแบ็กมาเยอะเหมือนกันขออนุญาตเปลี่ยนโหมดแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยๆเล่าไปทุกคนจะต้องฟังนิดนึงนะครับ คือแบบว่าก่อนหน้านี้จริงๆผมก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่ออฟบ้างอยู่แล้วเรื่องไลน์อัพใช่ไหมซึ่งจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับไลน์อัพของผมปีนี้นะที่ผมได้ร่วมเล่นก็จะเป็นรีสตาร์ทใช่ไหมซึ่งจริงๆมันเป็นไลน์อัพของปีที่แล้วแหละครับทุกคนที่ผมได้เล่นอยู่แล้วซึ่งตอนนี้บทมันก็ใกล้จะลงตัวมากๆแล้วแหละแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องหลักเรื่องหนึ่งของปีนี้แล้วกันที่คิดว่าจะได้ถ่ายปีนี้ครับแต่ว่าต้องยอมรับนะว่าสำหรับผลงานเรื่องอื่นเอางี้คือแบบว่าไม่อยากจริงๆมีแฟนคลับหลายคนก็แบบจริงๆผมอยากขอบคุณแฟนคลับผมก่อนนะที่แบบว่าไม่พิมพ์อะไรที่แบบว่าเหมือนน้อยใจหรือคิดว่าแบบทำไมผมถึงไม่ได้มีเรื่องอื่นเพิ่มเติมจากปีที่แล้วเลยอะไรแบบเนี้ยครับทุกคนจริงๆก็มีคนแบบเดมมาให้กำลังใจผมเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็อาจจะว่าคิดว่าแบบทำไมปีนี้ถึงไม่มีเรื่องใหม่ๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาโอกาสต่างๆเนาะสำหรับผมแล้วอะต่อให้รีสตาร์ทอะจะเป็นเรื่องที่เป็นไลน์อัพของปีที่แล้วก็จริงนะแต่ว่าสำหรับแพชชั่นเรื่องการแสดงหรือการทำงานของผมอะมันไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะทุกคนแต่ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยเพราะว่าจริงๆผมก็เห็นหลายๆแฟนคลับหลายๆด้อมเนาะที่แบบว่าอาจจะมีการคิดอาจจะมีการแบบถกเถียงกันขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆป้าอยากจะบอกนะว่าพี่ออฟเนี่ยเขาตั้งใจทำซีรีส์ทุกเรื่องจริงๆบางคู่อาจจะยังไม่ได้แบบถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอะไรเงี้ยป้าว่าป้าเห็นหมดแหละแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจพี่ออฟเหมือนกันนะในมุมป้านะป้าถามว่าถ้าป้าคิดน้อยใจป้าทำได้ไหมป้าก็ทำได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราก็โตแล้วถูกปะแต่แบบคือป้าอยู่กับตรงเนี้ยมานานมากๆพอสมควรป้าเชื่อว่าแฟนคลับทุกด้อมอะรักศิลปินของตัวเองแน่ๆเว้ยทุกคนรักศิลปินของตัวเองแบบสุดหัวใจอยู่แล้วก็ต้องคาดหวังว่าอยากให้ศิลปินของเราได้ซีรีส์ที่เป็นแบบคู่หลักหรืออะไรก็ตามใช่ไหมแต่ป้าอยากให้ทุกคนเข้าใจพี่ออฟในพาร์ทหนึ่งด้วยเพราะว่าทุกอย่างอะมันมีการพูดคุยหรือปรึกษากับตัวนักแสดงด้วยอยู่แล้วละครับทุกคนและอย่างที่พี่ออฟได้มีพูดเกินที่ทุกคนได้ยินว่าช่วงมินิซีรีส์อาจจะมีช่วงปลายปีอีกใช่ไหมทุกคนซึ่งป้าอยากจะบอกทุกคนว่ามันยังมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามอีกเยอะเลยนะครับทุกคนไม่ใช่แค่ว่าไลน์อัพที่เพิ่งปล่อยไปอ่ะมันคือทั้งหมดจริงๆมันยังมีอีกหลายอันที่ทุกคนยังไม่รู้แล้วกันเอาแบบนี้แต่ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ออฟทำไปอ่ะผมเชื่อว่าพี่ออฟรู้อยู่แล้วว่าพี่ออฟกำลังทำอะไรอยู่พี่ออฟรู้อยู่แล้วสมมติถ้าปีนี้พี่ออฟไม่ได้ประกาศของใครออกไปพี่ออฟจะต้องถูกตำหนิออกมาบ้างแต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อใจพี่ออฟอย่างหนึ่งนะในมุมผมนะผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจพี่ออฟอย่างหนึ่งว่าพี่ออฟเขาก็ต้องรักน้องเขาทุกคนเขารู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้ไปเขาจะต้องถูกตำหนิแน่นอนแต่ณจังหวะเวลานั้นน่ะมันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถพูดได้นะตอนนี้อาจจะด้วยจังหวะทามมิ่งหรือต่างๆเขาถึงต้องมีมินิซีรีส์เพิ่มขึ้นมาแต่ผมไม่ได้บอกนะว่ามินิซีรีส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะจะมีใครเพิ่มขึ้นมาหรืออะไรยังไงตรงๆปางไม่รู้นะทุกคนปางพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ปางไม่อยากพูดถึงพาร์ทคนอื่นมากแต่ปางแค่อยากให้แฟนคลับทุกๆคนนั่นแหละที่ฟังอยู่บางทีจะเป็นแฟนคลับด้อมผมเองด้วยแล้วก็แฟนคลับที่มาจากด้อมอื่นๆด้วยของน้องๆพี่ๆน้องๆผมพูดในฐานะผมก็เป็นคนหนึ่งแล้วกันที่เอาจริงๆทุกๆปีที่เวลาผมขึ้นไลน์อัพอะถามว่าผมทำงานตรงนี้มานานมากๆผมอยู่ดูบันดีมานานมากๆทุกๆปีที่ผมจะขึ้นไลน์อัพผมก็ต้องตื่นเต้นกับผลงานตัวเองอยู่แล้วว่าปีนี้ผมจะได้เล่นเรื่องไหนบ้างโอเคผมไม่ได้มีพาร์ทเนอร์ใช่ไหมล่ะผมสแตนด์อะโลนมาตลอดแบบเนี้ยกับในค่ายนะผมก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าบทบาทไหนที่มันเกิดขึ้นมากับผมอะผมเต็มที่มากๆในทุกพาร์ทถึงแม้ปีนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีซีรีส์ที่ผมคาดหวังจริงๆเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมแต่ผมก็ได้มีการคุยกับพี่อ๊อฟตลอดหมายถึงว่าอัปเดตกับผู้ใหญ่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันอาจจะมีหรือมันอาจจะไม่มีผมตอบไม่ได้เอาจริงแต่ผมแค่ยังเชื่อมั่นในตัวพี่อ๊อฟมากๆเช่นกันเพราะเรารู้สึกว่าณเวลานี้ตัวเราอะยังมีความสุขกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่ไหมเอาจริงคือนะมันมีผมอยากใช้ทุกคนฟังว่ามันมีเรื่องที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆหลายอย่างผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวผมบ้างใช่ไหมแต่ผมแค่รู้สึกว่า
ผมยังมีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะวันนี้จริงๆไลน์อัพในปีนี้ที่ผ่านมาของผมมันอาจจะไม่ได้มีเรื่องใหม่ขึ้นมานะแต่มันมีสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาแทนทุกคนเข้าใจผมไหมผมอย่างที่ผมพูดกับแฟนคลับแล้วแฟนคลับได้ฟังก็คือถึงแม้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับผมโดยตรงแต่ผมก็มีความสุขแล้วผมก็ยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งแทนผมเหมือนกันเพราะว่าผมไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตถามว่าผมหวังไหมผมหวังอยู่แล้วผมตั้งใจทำพาร์ทนี้มาตลอดผมก็ยังทำซีรีส์ในสิ่งที่ผมได้รับเต็มที่แน่นอนแต่ผมก็รู้สึกว่าในไลน์อัพปีนี้มันมีสิ่งที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับผมแล้วกันมาแล้วแหละแต่ว่าผมว่าแฟนคลับบางท่านก็อาจจะรู้แฟนคลับบางคนอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ป้าจะพูดดูแบบกำกวมนะแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าที่ไลน์อัพปีนี้ผมมีความสุขมากๆเป็นพิเศษมันก็จะเป็นเพราะคนคนหนึ่งได้รับโอกาสตรงนั้นไปมันไม่ได้รับแทนผมนะเอางี้ไม่ใช่โอกาสตรงนั้นรับแทนผมนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เรารู้สึกเราดีใจแล้วเราก็ภูมิใจแทนเขามากๆแล้วเราก็เชื่อว่าตัวเขาดีใจมากๆเช่นกันเพราะว่าผมก็รู้ก่อนทุกคนไม่นานเหมือนกันทุกคนนึกออกไหมแต่เราแค่รู้สึกว่าบางทีผมก็ยินดีกับความสำเร็จของพี่ๆน้องๆในค่ายทุกคนมาตลอดอยู่แล้วครับทุกคนคือเรารู้สึกว่าเวลาพี่ๆน้องๆอย่างจริงๆแบบไม่ว่าจะกับใครก็ตามผมอยู่กับทุกคนมาตลอดไงทุกคนผมก็จะเห็นว่าคนนั้นคนนี้ได้รับสิ่งใหม่ๆได้รับโอกาสดีๆเพิ่มขึ้นไปแน่นอนคนที่เป็นพี่น้องผมแฮปปี้แล้วผมก็มีความสุขมากๆอยู่แล้วอย่างปีนี้อย่างริวแพทอย่างเงี้ยได้รับเป็นบทหลักซึ่งจริงๆผมก็รู้มาสักพักแล้วผมก็แค่รอยินดีกับน้องแบบจริงๆว่าผมภูมิใจในตัวริวกับแพทมากๆแล้วพอผมดูไพลอตไปผมก็หมดเขาเรียกไงผมก็เอาตรงๆนะผมพูดจริงผมหมดห่วงผมแค่รู้สึกว่าผมเคยเป็นคนหนึ่งที่คุยกับริวเยอะมากเพราะริวมันก็น้องรักผมเนาะผมก็พูดกับมันตรงๆว่าผมอยากให้น้องเก่งกว่านี้เติบโตขึ้นกว่านี้ผมสอนอะไรน้องไปเยอะมากเลยผมไม่ได้บอกว่าผมนี่นะหมายถึงว่าไม่ได้บอกประสบความสำเร็จกว่าหรืออะไรแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่เราคุยกับพี่น้องในค่ายเราเนี่ยเราหวังดีกับเขาจริงๆเราอยากให้เขาเจอจุดที่เขาแบบว่ามันถูกต้องเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ป้าพูดมันถูกที่สุดนะแต่ป้าอยากให้ริวเก่งขึ้นกว่านี้อีกสักหนึ่งสเต็ปอะไรก็ได้ที่เราสามารถสอนหรือเป็นสกิลบางอย่างที่บางทีน้องอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทำได้ตอนนี้ก็ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าน้องมีตรงนี้มากขึ้นอีกนิดนึงก็เหมือนผู้ใหญ่สอนเด็กก็ได้ครับจะคิดแบบนั้นก็ได้เหมือนพี่ออฟมาบอกว่าริวลองทำแบบนี้ไหมริวชอบทำแบบนี้หรือเปล่าริวลองทำดูสิพี่ว่าแบบนี้มันน่ารักนะอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าคือสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนนั่นแหละไม่ได้รวมถึงแค่ริวนะมันก็เชื่อว่าผมหวังดีกับมันแน่ๆซึ่งวันที่ผมเห็นไพลอตของริวแพทเอาตรงๆนะผมหมดห่วงตอนแรกผมยอมรับว่าผมห่วงผมไม่ห่วงริวผมไม่ห่วงแพทนะเพราะผมเชื่อผมคิดว่าน้องแพทเก่งสำหรับผมนะแต่คือทุกคนต้องเข้าใจผมอยู่กับริวเยอะมากๆเหมือนกันแล้วเราก็อยากจะทำให้มันออกมาคือผมไม่ได้ต้องการให้มันเพอร์เฟกต์แต่เราแค่รู้สึกว่าอยากให้น้องพร้อมที่สุดในวันที่น้องไปถ่ายไพลอตซึ่งเอาตรงๆวันก่อนไปถ่ายไพลอตผมก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าน้องไปถ่ายไพลอตไม่ได้รู้วันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่มันออกมาถึงแม้จะเป็นแค่ไพลอตก็ตามมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าว่ะริวมันสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่งละเรารู้สึกเราไม่ได้รู้สึกแบบคือเราไม่ได้อวยน้องนะคือแล้วแต่คนดูแต่สำหรับผมดูริวแพทเป็นหลักละกันในทีเซอร์นะผมรู้สึกว่า2คนนี้ทำได้ดีมากทำได้ดีแบบคือริวมันก็ร้ายในเรื่องใช่ป่ะมันเลดแฟกผมก็รู้สึกว่าแบบมันต้องอย่างนี้แหละถ้าจะเลดแฟกก็ต้องเลดแฟกแพทก็เล่นถึงมากเห็นน้ำตาแล้วผมรู้สึกว่าคือเราอาจจะไม่ได้อยู่กับน้องแพทตลอดแต่เราก็เชียร์อัพน้องมากๆเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าผมหายห่วงละสำหรับ2คนนี้รวมถึงบทเพื่อนๆต่างๆนะผมก็รู้สึกว่าผมว่ามันกลมกล่อมสำหรับมุมผมนะเห็นทีมายืนประกบกับริวผมยังรู้สึกเลยแบบว่ะมันได้ว่ะมันแบบมันดูประชันกันดีคือมันดูมีความแบบเท่ทั้งคู่อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าในพาร์ทริวแพทผมหายห่วงนะหมายถึงว่าเราก็ยินดีกับน้องมากๆที่แบบที่แบบฟีดแบ็กออกมาก็ดีมากๆเช่นกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบเราใครอีกอย่างจริงๆที่แบบไม่ได้พูดถึงสมมติอย่างน้องนัทที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างเงี้ยทุกคนผมก็เห็นฟีดแบ็กของน้องเหมือนกันนะ
เพราะว่าน้องนัทก็น้องรักผมมากๆทุกคนก็รู้ใช่ไหมวันนี้ผมก็ยังคุยกับน้องอยู่แบบโอ้ยน้องแอนขอบคุณครับผมก็ยังคุยกับนัทอยู่เลยเพราะแบบคือเราไม่รู้หรอกว่าคือเราเห็นแค่ฟีดแบ็กเอางี้นะแต่ผมก็เห็นการตอบที่น้องออกมาโพสอะผมก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกันว่าแบบนัทก็ยังเป็นนัทคนเดิมไว้ที่แบบว่าก็ยังเป็นน้องที่ทำให้ผมรู้สึกภูมิใจมาตลอดว่าแบบต่อให้มันจะปีนี้แฟนคลับหลายๆคนเป็นห่วงน้องใช่ไหมล่ะผมคนนึงเป็นพี่ผมก็เป็นห่วงน้องก็เป็นห่วงผมมันก็เป็นพาร์ทที่ว่าเหมือนเราเป็นพี่น้องกันเนาะเราก็ได้แต่แบบซัพพอร์ตเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาเราก็แค่ซัพพอร์ตเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเยอะมากๆเลยครับเพราะจริงๆมันจะมีอีกหลายๆอย่างไว้ที่น้องอาจจะยังไม่ได้บอกทุกคนในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นโดยที่เขายังไม่สามารถพูดออกมาได้นะตอนนี้ก็ได้ครับทุกคนนึกออกไหมซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณแทนน้องๆทุกคนนั่นแหละที่แบบเป็นห่วงใช่ไหมแล้วก็แต่ผมเชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่พี่ๆน้องๆทุกคนในค่ายรักแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเขาอย่างแน่นอนยังไงนัทก็จะเป็นคนที่ไม่มีทางตกไปอยู่ข้างล่างเด็ดขาดสำหรับผมนะถ้าเท่าที่ผมรู้จักน้องเป็นคนที่รักแล้วก็ซัพพอร์ตทุกคนมากๆมาตลอดน้องจะไม่มีทางแบบไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ผมมั่นใจแบบนั้นใช่แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เดี๋ยวพูดรวมๆแล้วกันเป็นเด็กนิวเจนเรื่องเคใช่ไหมเรื่องเคก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากๆสำหรับผมนะสำหรับผมหมายถึงว่าน่าสนใจมากไม่หมายถึงว่าไม่คือแก๊งเพื่อนอะที่เป็นนิวเจนหมายถึงเป็นแก๊งนิวไม่ใช่เรียกนิวเจนมันเป็นเหมือนเด็กที่เป็นสเปเชียลเกสละกันใช้ไปว่าสเปเชียลเกสก็จะมีหลายกลุ่มมากๆใช่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทนักเรียนไปใช่ไหมซึ่งก็ถือว่าเหมาะสมครับเหมาะสมมากๆแล้วก็แล้วก็เรื่องเคโอ้ไว้ขอถ่าย TikTok ด้วยอีกนะครับพี่ปาร์คถ้าพี่ปาร์คไม่ติดอะไรก็ถ่ายได้นะครับหมายถึงว่าก็ลองมาขอดูก็ได้ครับเผื่อถ้าพี่ปาร์คไม่ติดอะไรก็ถ่ายได้ครับครับไม่ถ่ายได้พี่ปาร์คใจดีครับใช่แล้วก็จริงๆผมไม่ได้เห็นไพลอตทุกเรื่องนะหมายถึงว่าผมไม่ได้เห็นไพลอตทุกเรื่องมาก่อนเอางี้ผมเห็นพร้อมทุกคนแล้วผมก็ได้เห็นเรื่องเคสนี่แหละที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจมากๆนะเพราะว่าไม่น้องน้ำปิงเป็นเมนไงใช่ป่ะน้องเราน้องเราไม่มีอีกหลายคนมีน้องโอมใช่ไหมน้องคิมน้องคิมทุกคนก็รู้แล้วผมก็ซัพพอร์ตเต็มที่จริงๆน้องโอมผมก็ซัพพอร์ตผมก็บอกว่าเก่งคือเราอยากเห็นเพราะว่าพอเราเห็นแคสตัวละครมาแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมจริงๆทุกคนเอางี้สำหรับป๊านะป๊ามองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่จากที่พี่อ๊อฟพูดนั่นแหละต้องเป็นน้องน้ำปิงเล่นเหมือนกันเพราะว่าน้องน้ำปิงเหมาะกับบทนี้มากๆเหมือนกันซึ่งคนที่แคสมาเล่นทุกคนเอาตรงๆนะตอนเห็นลิสต์รายชื่อก็ช็อกนะตอนแรกเห็นน้องโอมคนแรกถ้าผมจำไม่ผิดเราก็รู้สึกว่าน้องโอมถึงแน่เหมาะมากเพราะว่าสตอรี่มันเป็นเหมือนกับว่าเคสถูกรังแกถูกทำร้ายใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าแล้วทางเรื่องต้องเป็นเคสที่เป็นเคสแบบคือเคสนิยามของคำว่าเคสมันกว้างมากทุกคนผมขออนุญาตไม่จำกัดความนะเอาแค่ว่าใช้คำว่าเคสแล้วกันตามชื่อเรื่องนะฮะอันนี้ไม่ได้สปอยนะคือพูดตามความรู้สึกของเราไงเราเห็นไพลอตใช่ไหมเราก็ได้เห็นรายชื่อเป็นน้องโอมแล้วก็ผมพูดได้ป่าวมีเดี๋ยวนะเคมีใครบ้างนะในเรื่องอย่าเพิ่งผมไม่รู้ว่าออกครบทุกคนไหมเดี๋ยวผมต้องพูดก่อนนะเดี๋ยวมีคนนึงพูดหลุดไปเดี๋ยวไม่ได้ตอนแรกในทีเซอร์คือตั้งใจดูแล้วมีน้องโอมน้องคิมมีออโต้ฟังก่อนตอนแรกเห็น3คนเอางี้ตอนแรกเห็นแค่3น้องโอมผมก็คิดแบบเฮ้ยของจริงเห็นน้องคิมก็ดีว่ามากๆแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยออโต้อีกคือเราต้องเข้าใจว่าไทยที่ออกไปมันค่อนข้างจะตะโกนมากๆ3ชื่อนี้มันทำให้ผมรู้สึกแบบฮะเฮ้ยมันต้องว้าวสำหรับป้าเองนะตอนที่เห็นคือรู้สึกเฮ้ยถ้าสาวคนนี้เล่นเขาเคแบบเคเลยมันเคอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดันไปเห็นชื่อหนึ่งเว้ย
ไม่มีชื่อหนึ่งชื่อว่าเคนักเรียนเครียดว่ะเอ้ยอึดอัดตื่นเต้นเป็นเคนักเรียนใช่ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เป็นใครเป็นเคนักเรียนไม่เราไม่พูดถึงชื่อคนอื่นไงหมายถึงว่าเราพูดไปเดี๋ยวเผื่อเจ้าตัวเขาอาจจะไม่ยินยอมไงขอจุ๊บเสือหน่อยนะขอจุ๊บเสือขอให้สมหวังขอจุ๊บเสือหน่อยนะจริงเหรอพี่โรสสาธุใช่แล้วพี่อ๊อฟโทรมาไม่พี่อ๊อฟผมแค่กำลังรีวิวหมายถึงว่ารีวิวเรื่องเคสเฉยๆครับอันนึงแล้วก็เห็นเคสนักเรียนเว้ยผมก็แบบคิดละแล้วคือในทีเซอร์อ่ะก็ยังมีเคสนักเรียนผมก็คิดว่าจะเป็นใครเอาตรงๆเขาไม่ได้ใส่รายชื่อมาเว้ยทุกคนเขาไม่ได้ใส่รายชื่อมาเว้ยเราก็แบบว่าจะเป็นใครนะแล้วก็คิดละคือเอาตรงๆทุกคนผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยผมสาบานแล้วผมไม่รู้ด้วยแต่วันที่ผมรู้อ่ะก็คือแบบว่ามันก็ช็อกมากๆที่เป็นเขาแล้วเรารู้สึกว่าเอาตรงๆนะหมายถึงว่าเราดีใจมากๆแล้วก็แบบคือผมไม่รู้หรอกจะพูดว่าไงได้บ้างวะเครียดเลยนะคือดีใจทุกคนหมายถึงว่าผมดีใจมากแล้วก็ดีใจกว่าแบบคือเขาว่าดีใจกับผมทุกคนฟังผมนะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะหมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความสามารถในการแสดงค่อนข้างสูงเลยแล้วโอกาสตรงนี้ที่ไปถึงน้องอ่ะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะผมพูดก่อนผมไม่ได้เป็นแบบไม่ได้มีสิทธิ์เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะแต่ผมแค่ดีใจแทนเขาที่ว่าเขามีโอกาสได้เล่นกับพี่ๆหลายๆคนที่น้องอ่ะจริงๆน้องเคยพูดตลอดว่าน้องเห็นพี่คิมเป็นไอดอลเขาชอบพี่น้ำปิงเขารู้จักกับพี่โอมมาก่อนหรือปาไม่แน่ใจว่าน้องรู้จักออโต้ไหมแต่ว่าน่าจะรู้จักละมั้งตอนนี้แต่เราแค่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เอาตรงๆนะปาไม่แน่ใจว่าต้องเรียกคำว่า type หรือเป็น wife ที่เป็นเหมือนกันหรือเปล่าคือปาอาจจะใช้คำไม่ถูกทุกคนปาขอโทษด้วยนะแต่ปาแค่รู้สึกว่าปาดีใจแทนมากๆเลยที่แบบว่าพี่อ๊อฟมองเห็นอะไรบางอย่างว่าแบบเขาอาจจะเหมาะกับบทนี้ในสักพาร์ทหนึ่งหรือเปล่าซึ่งวันที่ผมรู้อะผมก็ดีใจครับดีใจแบบมากเลยเพราะว่าผมยังรู้สึกว่าดีใจกว่าตัวเองได้เล่นอีกเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีมันอย่างที่ผมเคยพูดกับแฟนคลับผมไปนั่นแหละว่าผมอาจจะปีนี้ไลน์อัพผมไม่ได้คาดหวังอะไรเพิ่มเติมนะหมายถึงว่ามีโอกาสอะไรไหมผมทำเต็มที่ผมพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแต่ถ้ามันก็มีสิ่งดีๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ฟูลฟิลมากๆเช่นกันแล้วเราก็แสดงความยินดีกับเขาไปแล้วด้วยแหละว่าแบบเราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเขาจะได้มาในวันนั้นเหมือนกันทุกคนนึกภาพออกไหมมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้ผมรู้จักเขามากขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้เราจะอยู่ซีรีส์คนละเรื่องแต่ว่าในแบบจริงๆน้องสเปเชียลเกสทุกคนผมก็รู้จักทุกคนแหละรู้จักบอสตันก็รู้จักเพราะว่าน้องคนนั้นแหละเขาพามาแนะนำให้รู้จักว่าพี่ป๊าคนนี้ชื่อว่าบอสตันนะครับตัวสูงมากเลยใช่ไหมหล่อมากผมก็สวัสดีครับแล้วเขาก็มีน้องจีนใช่ไหมเราก็เห็นตัดผมสั้นๆแล้วก็มีใครกับมีอาชิใช่ไหมเห็นอยู่แล้วก็มีอีกหลายๆคนบางคนยังจำชื่อไม่ได้แล้วก็น้องที่มาขอถ่าย TikTok ด้วยน้องแมวคนนั้นใช่ก็แต่เขาดูเด็กสุดเลยนะมันแบบจริงๆคือเขาอาจจะโตกว่าเด็กๆนะแต่ว่าเขาดูกระปิ๋วนึงอ่ะคือเขาตัวเท่าตัวเตี้ยตัวติดนึงอ่ะก็เลยเหมือนเด็กแก๊งเด็กอะไรเงี้ยใช่แก๊งเด็กไปครับสรุปแมวนี้ไหมแมวไหนครับใช่ก็ก็เอ็นดูครับเอ็นดูน้องๆทุกคนนั่นแหละครับที่แบบเข้ามาใหม่แล้วก็ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับไม่ว่าจะอยู่ในพาร์ทไหนก็ยินดีต้อนรับทั้งหมดครับใช่หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้รู้จักกันมากกว่านี้นะครับวันนี้เราจะยังยืนห่างๆกันไปก่อนนะครับวันหนึ่งค่อยๆขยับเข้ามาได้ครับพี่ก็ใจดีนะ
ใน TikTok ก็อ๋อเป็นปกติครับเพราะว่าผมเต้นกับพี่ๆน้องๆคนไหนผมก็ค่อนข้างจะแบบใกล้ชิดครับแต่ถ้าไม่สนิทก็ไม่มันจะมีคำว่าไม่สนิทกับเขิน แบบไม่แน่ใจว่าแบบเราใกล้เขาได้มากแค่ไหนบางทีเขาอาจจะไม่ได้สมแบบยินยอมไม่ได้ยินดีก็ได้ไงคนเพิ่งรู้จักกันแบบเราเจอเขาไม่ได้บ่อยไงมันก็เหมือนกับน้องๆเจนใหม่ใช่ไหมที่เวลาเราแบบไปเจอสวัสดีครับน้องๆครับพี่ปานะครับเขาก็จะแบบแต่เด็กสเปเชียลเกสทุกคนอะไหว้ผมหมดเลยนะยกมือไหว้แบบอย่างเงี้ยสวัสดีครับไหว้แบบฟิลขอโทษนะไหว้เหมือนแบบผมรู้ว่าผมโตแหละแต่ไม่ต้องไหว้แบบเหมือนผมแก่ก็ได้แบบสวัสดีครับแต่หนูน้องคนนั้นไม่ไหว้ผมนะเขายิ้มทำหน้าตาแบบใสซื่อบริสุทธิ์แต่ก็ไม่ต้องไหว้พี่ก็ได้ครับไม่เป็นไรถ้าจะไหว้ก็มาไหว้ตรงนี้หมายถึงว่าไม่ต้องไหว้ก็ได้แบบแต่คนเด็กๆมันไหว้ผมหมดเลยว่าแบบพี่พระสวัสดีครับไหว้แบบไหว้สวยอ่ะผมก็แบบก็ได้ครับไม่ต้องไหว้ผมก็ได้ครับจริงๆก็แค่แบบทักทายก็ได้แบบสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคผมก็ไม่เป็นไรก็โอเคอ่ะไม่ได้ทรงลุงแค่ใส่แว่นแค่นั้นแหละใช่ครับพูดเล่นรุ่นเสาเข็มบ้านแรงเกินมาเนี่ยอย่าแซวเยอะใช่ก็นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นไลฟ์อัพที่แต่ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีมินิซีรีส์ต่างๆเพิ่มเติมก็ฝากทุกคนนะฮะคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะว่าแบบผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าขอให้เป็นเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นละกันครับกับทุกๆคนเลยนะไม่ใช่แค่กับป้าคนเดียวกับแฟนๆคลับด้วยแล้วก็กับศิลปินในค่ายดูมันดิทุกคนเลยเพราะผมรู้ว่าทุกคนก็แบบอยากให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันเนาะเติบโตไปพร้อมๆกันทุกวันนี้เด็กๆอ่านไม่ทันอ่ะพี่ปาร์คขอแม่หนูให้ไปอ่านพี่ปาร์คหน่อยได้ไหมคะคุณแม่ครับให้เนเน่มาเจอพี่ปาร์คหน่อยได้ไหมครับคุณแม่น้องเป็นเด็กดีถ้าจีบติดทำมือโอเคค่ะทำแบบนี้ได้ไหมตุ๊กตาสีเหลืองไปถึงน้องหรือยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยไม่เราให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแล้วครับ ทุกคนใช่ผมก็ใช่ตอนนี้ก็ได้รู้จักกันแล้วครับหมายถึงว่าได้รู้จักกันมากขึ้นครับอาทิตย์หน้ามีงานพิธีกรไหมอ๋อมีค่ะแต่ว่ามันเป็นงานปิดอ่ะใช่แมวน่ารักมากอ๋อขอบคุณครับใช่ครับแมวน่ารักอยู่ครับน่ารักดีครับครับน่ารักมากๆครับอืมสวัสดีค่ะใบโบว่าทำไมส่งแมวกันเยอะจังครับกีฬาสีปีนี้ใช่ไหมโอเคพูดถึงกีฬาสีนิดนึงพี่ป๊าตกลงมีใจตบมือข้างเดียวมันไม่ดังไงเข้าใจไหมตบมือข้างเดียวมันไม่ค่อยดังสวัสดีค่ะน้องจูนคือผมนะอยากจะบอกทุกคนว่าแฟนๆน่าจะอยากเห็นผมเตะฟุตบอลมากเลยใช่ไหมในหัวผมก็คิดว่าผมอยากจะเตะฟุตบอลมากเลยแต่พอผมเห็นจับฉลากสีจบเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยในใจผมคิดว่าผมจะเอาอะไรไปสู้อีกทีมหนึ่งอีกสีหนึ่งคือโอ้โหชมพูเคะเกือบหมดค่ายคือผมต้องส่งน้ำปิงผมต้องส่งออตโต้ผมจะส่งไปเตะฟุตบอลให้หมดอ่ะอีกสีคือเมะล้วนเอางี้สีผมมีผมกับเตอร์ที่เตะบอลที่ผมรู้ว่าเตะบอลและในหัวผมคิดหมดเลยผมคิดแม้กระทั่งแบบมาว่ะปีเนี้ยเตะบอลโชว์แมวหน่อยพอเห็นรายชื่อแล้วไม่เชิญแมวละออกแมวนอนอยู่บ้านไม่ไหวเดี๋ยวเสียชื่อน่าจะสู้เขาไม่ได้ก็คือเตะสู้ไม่ได้ไงชมพูแบบมีแต่แบบรวมทีมเคอะดูทรงแล้วอะใช่เดี๋ยวเอานูนิวลงไปด้วยไม่มีใครกล้าบอกเลยผมจะส่งน้ำปิงผมจะส่งออโต้แล้วก็ส่งนูนิวลงไป3 คนก็ถ้าคุณกล้ายิงก็ลองดูเอาตรงคิดไปละถ้าเขาลงฟุตบอลนะผมเป็นเคให้ก็ได้มันนั้นนะใครจะกล้าแย่งบอลเคถูกต้องที
ทีมเคชนะแน่ ปีที่แล้วก็ให้นุนิวลงไปเลี้ยงบอลยิงประตูจำไม่ได้หรอวันนั้นหนูเจอพี่ป้าหล่อมากขอบคุณครับพี่เนทเขาไม่ค่อยเตะฟุตบอลหรือเปล่าอ่ะแมวไปหรอเอ้าแมวมาหรอครับ ยังไม่รู้เลยเนี่ยน้องเฟิร์สเขาเตะฟุตบอลหรือเปล่าล่ะส่งเฟิร์สอีกคนไปเฟิร์สมันยังแบบดุกดิกได้เดี๋ยวผมจะส่งทีมเคลงไปให้หมดใครรู้ตัวเป็นเคไปลงสนาม ชื่อทีมว่าเคลงสนามใช่ถ้างั้นผมให้เคลงไปเตะแล้วผมขอไปนั่งอยู่บนสแตนแล้วกันนะบนสแตนน่าจะเหงาอยู่แหละส่งน้องเซฟด้วยทีมเคลงให้หมดโอ้ขอบคุณครับพี่ป้าอยู่สีชมพูน้องกล้องเขาอยู่สีเขียวปะเวฟก็ลงหมดอะใครเป็นเคทั้งหมดลงให้หมดเดี๋ยวนะทางเวฟเขาเป็นเคเหรอไม่รู้แพทจีด้วยลงไปให้หมดเตอร์เดี๋ยวเราไปนั่งอยู่ริมสนามอะไปนั่งดูขอบสนามไม่ก็ไปนั่งบนสแตนดีกว่าเนาะพี่มาร์คเขาไม่เตะฟุตบอลเวฟเคหรือเละเราเล่นใครรอกดบัตรวันที่27ขอให้กดได้ทุกคนนะครับนั่งบนสแตนก็คงไม่เหมาะเท่ากับนั่งบนตักเธอหรอกแมวสิแป๊บนึงไม่ก็ไปนั่งกับแฟนๆไงแฟนๆเขาสั่งมาให้กำลังใจแต่ขอนั่งสีชมพูนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะเลือกสีชมพูหรอกนะตอนจับฉลากสีอะแต่มีคนชอบสีชมพูไงปูนเอาพูดเธอบอกพูดเธอจะให้ฉันนั่งตักได้ไม่ใช่หรอได้ชมพูเหมือนปีที่แล้วเลยเนี่ยวายกล้ามเท่าหัวเด็กไม่มีทางเดี๋ยวนี้ฉันตัวเล็กนิดเดียวใช่ตัวเล็กลงแล้วให้น้องๆปีเป็นลูกบอลตัวแทนทีมบอลดูเหมือนจะไม่รอดเพราะว่าทีมนี้เคะ80%ใช่ตัวเล็กลงตั้งเยอะแล้วตาเคะอยู่สีชมพูเยอะมากเห็นไหมพวกหนูยังรู้เลยรอเชียร์ทางหน้าจอผมครับลากมอยอยู่แล้วมอยต้องมาเตะกับพี่ปาแน่นอนครับเคลงเนี่ยเปิดทางให้ใช่ทุกคนวันนี้ผมอาจจะมาไลฟ์ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอดีกลับมาบ้านเร็วแล้วก็จะไปดูทนายปีศาจต่อด้วยก็เลยว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์นานเท่าไหร่แต่ก็อยากมาเม้าท์มอยกับทุกคนสัก1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยอ๋อเมาส์มอยสนุกมากเหรอขอบคุณค่ะเมาส์กันนะยังเมาส์จบไปหลายเรื่องแล้วจ้าดูจบแล้วทนายปีศาจสนุกมากมามีตกข่าวพี่ปักเล่นกีฬาอะไรอยู่เหรอพี่ปักต้องลงฟุตบอลแน่นอนไปเป็น MC งานเลมี่ให้น้องจอร์ดเป็นไงบ้างครับคิดถึงเจนหนึ่งดีมากเลยครับน้องจอร์ดเก่งมากน่ารักเสมอยังแบบคุยกันอยู่เลยว่าแบบคิดถึงเนาะแบบเราเติบโตกันคนละบ้านแต่ว่าเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมทุกคนได้ไหมพอไม่ได้เจอกันนานกลับมามันก็แบบมันก็ยังแบบจูนกันติดอยู่ตลอดเพราะเราตอนที่เราอยู่ด้วยกันเราก็อยู่ด้วยกันหลายปีนะครับหมายถึงว่าผมก็ซัพพอร์ตน้องอยู่ทั่วนี้ใช่เข่าเป็นยังไงบ้างเฮ้เดี๋ยววันพุธไปเตะบอลแหละไปเตะบอลชวนเตอร์ไปเตะด้วยเนี่ยจะชวนเตอร์ไปเตะบอลด้วยกันจริงชวนเก่งไปด้วยนะแต่เหมือนไม่แน่ใจว่าเก่งติดงานหรือเปล่าแต่ว่าชวนเตอร์ไปละไปเตะออกกำลังกายเบาๆครับเบาๆมั้งดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้เจอกับทุกคนในงานไลฟ์อัพนะขอบคุณทุกคนมากด้วยที่แบบว่าเป็นห่วงแบบกลัวผมนอยกลัวผมแบบ
หรือไม่ต้องกลัวผมนอยนะทุกคนผมโอเคมากๆพี่จิมมี่อยู่สีเดียวกับพี่ปาร์คค่ะสีชมพูเจอคนที่ เขาบอกว่าคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ถูกต้อง บางทีเขาอาจจะมาช้านะแต่เขามาเพื่ออยู่ให้นานที่สุดไงก็อาจจะไม่ได้มาแป๊บเดียวไงเราอาจจะเจอกันช้า แต่ว่าพอเจอแล้วก็จะเจอเป็นนานๆไงอยู่นานๆไม่อันนี้พูดเฉยๆหมายถึงพูดไม่ได้หมายถึงใครพูดให้ฟังไม่พอดีไปเห็นคนเขียนโค้ดมาแบบว่าเห็นเขาเขียนโค้ดไม่ผมทาลิปแล้วผมก็ทาจมูกแล้วทาแก้มนิดนึงครับพี่ป้าบวก10,000ผมก็จมูกแดงทุกครั้งคนนี้ perfect match อยู่นะคะ คนไหนคะ คนนี้เหรอเตะบอลสิครับชอบฟังพี่ปาเมาส์มอย คนนู้นก็ได้เมะธงเขียว จีบถึงไหนแล้วอ๋อก็ถึงไหนแล้วอะก็เท่าที่ทุกคนรู้แหละอ่านคอมเมนต์ไม่ทันไม่อ่านบางอันก็อ่านไม่ทันบางอันก็รีวิวน้องเท็ดดี้หรอก็เห็นอยู่กับน้องแมวตลอดเลยอะดีนะดูน้องเขาแบบว่าน้องเขาเก่งนะดูแบบว่าเป็นแบบดูแบบเป็นเด็กมีความสามารถอะเออแบบดูแบบดูมีสไตล์เป็นของตัวเองอะน้องเขาดูแบบเป็นเด็กที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองน่าจะเป็นเด็กที่มีความสามารถสูงใช่เห็นอยู่น้องแมวใช่ครับขอบคุณนะคะอยากเห็นคลิปคู่อีกจะมีไหมนะคู่ใครครับพี่กุ้งหายไปไหนไม่เจอหน้าเจอตาเลยนะรีวิวพระเอกหอตัวดีเหรออ๋ออีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเอางี้นั่นก็คือพระเอกหอตัวดีนั่นเองนะครับนั่นก็คือคุณป๊อปปี้รัชพงศ์ใครบอกว่าเขาเป็นพระเอกไม่ได้ที่คุณต้องเข้าใจใหม่แล้วนะตอนนี้ป๊อปปี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วนะป๊อปปี้เป็นพระเอกหอตัวดีป๊อปปี้ยังเป็นพระเอกได้เราเล่นตบปะไม่ได้บูลลี่แต่ว่าก็ต้องให้เขาจริงๆก็ต้องให้เขาจริงๆกับซิทคอมอ่ะเขาเป็นพี่พระเอกแล้วนะเว้ยทุกคนป๊อปปี้อ่ะทุกคนอย่าขำดิมันเรื่องจริงเขาพูดไปบนเวทีคือป๊อปปี้เป็นพระเอกจริงๆเขาเขียนชื่อผิดหรือเปล่าวะจะเขียนเป็นปาร์คหรือเปล่าเป็นป๊อปปี้แทนเราเล่นมันเหมาะสมแล้วครับทุกคนว่าต้องป๊อปปี้จริงๆฮะคือจริงๆผมก็จะเป็นพระเอกแหละแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ปาร์คเราเป็นพระเอกอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าเราก็โอเคเดี๋ยวผมรอดีกว่าเราเล่นไม่ใช่นะแต่ก็เหมาะจริงครับผมยินดีกับป๊อปปี้มากนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ป๊อปปี้แบบคงแบบได้ชาเลนจ์ตัวเองอีกหนึ่งเป้าหมายว่าแบบอยากจะทำซิทคอมออกมาให้แบบสนุกที่สุดอะไรเงี้ยใช่ก็อาจจะชนะก็ได้นะคะจริงๆค่ะพี่ป๊อปปี้เป็นพระเอกค่ะไม่ต้องเครียดไม่ได้เครียดครับมีพวกหนูอยู่พี่ป๊าไม่เครียดแน่นอนเฟชชี่มาช้านะตกข่าวไม่ทันได้เลยครับอยากเห็นทำดูมันเที่ยวอีกใช่ไหมความละอ่านไม่ทันเคยรู้สึกเดี๋ยวนะผมขออ่านหน่อยเคยรู้สึกมีเจนแกปกับแฟนคลับไหมคะหรอ
เอาตรงๆไหมผมเป็นคนที่ไม่ตั้งแต่ผมทำงานมาผมไม่ค่อยรู้สึกมีเรื่องเจนแกปกับแฟนคลับนะแม้กระทั่งกับน้องๆในค่ายด้วยเรื่องเจนแกปอะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะสำหรับผมกับแฟนคลับใช่ไหมผมเคยคิดนะว่าแบบเราโตแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าพอเราอาจจะโตกว่าแฟนคลับหลายๆคนก็จริงนะผมเคยคิดนะว่าแบบแฟนคลับน้องๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยเด็กๆที่ไหนเขาจะมาตามแบบ คนที่แบบโตแล้วในระดับหนึ่งเอาอย่างนี้นะคือผมอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโตมากแต่หมายถึงว่าสำหรับผมอะเรื่องเจนแกปมันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกด้อยค่าตัวเองแล้วกันเพราะผมไม่เคยรู้สึกว่าคือผมรู้สึกว่าเรื่องอายุอะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถหยุดมันได้อะถูกไหมใช่ปะเรื่องการเติบโตของแต่ละคนเนี่ยเพราะว่าผมผ่านมาทุกช่วงเวลาของอายุ20เราก็เคยผ่านมาเหมือนกันทุกคนนึกออกปะแต่เราแค่รู้สึกว่าผมอะมองแฟนคลับทุกคนอะต่อให้เป็นแฟนคลับที่เด็กกว่าผมเยอะๆผมก็จะรู้สึกเอ็นดูเขานะ ผมกลับรู้สึกเป็นห่วงเขาด้วยซ้ำถ้าแฟนคลับที่อยู่กับผมมานานมากๆก็จะพอรู้ว่าเวลาผมเห็นแฟนคลับที่เป็นเด็กหรือเป็นเด็กนักเรียนผมจะห่วงจะรู้สึกห่วงเขาในหลายๆพาร์ทมากกว่าแฟนคลับที่โตในระดับหนึ่งเพราะว่าบางทีพอเขายังเด็กอยู่เรื่องวุฒิภาวะความคิดบางอย่างหรือการตัดสินใจของน้องก็คือยังเด็กอยู่เราจะห่วงเขาเรื่องเรียนแม้กระทั่งเดินทางมาเจออย่างเงี้ยแล้วเวลาหนูกลับหนูจะกลับยังไงซึ่งดึกแล้วนะหนูก็ควรจะ รีบกลับได้แล้วไหมบางทีบางงานมันดึกเราก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะเขายังเด็กพ่อแม่คงเป็นห่วงไม่แพ้เราเป็นห่วงเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งไม่เคยรู้สึกว่าเจนแกปเป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกอึดอัดนะรวมถึงแฟนคลับที่แบบเริ่มทำงานแล้วบางคนเราก็ห่วงอยู่ดีเพราะว่าทุกๆการเติบโตของเราเราก็จะเห็นแฟนคลับที่เติบโตมาพร้อมกับเราไปเหมือนกันทุกคนผมมีแฟนคลับตั้งแต่ว่าแฟนคลับที่เรียนหนังสืออยู่จนตอนนี้เรียนมหาลัยก็มีบางคนตามตั้งแต่เรียนหนังสือยันเรียนจบแล้วทำงานแล้วก็มีคือผมถึงรู้สึกว่าผมทีทแฟนคลับผมเหมือนครอบครัวมากกว่าถ้าเขาเด็กกว่าผมก็จะรู้สึกว่าผมเป็นห่วงแล้วกันผมจะใช้คำนี้นะผมก็เป็นห่วงว่าเรื่องการเดินทางการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องเรียนเรื่องอะไรแบบนี้ส่วนแฟนคลับที่เรียนมหาลัยจริงๆผมก็ห่วงไหมมันก็ห่วงนะครับทุกคนเพราะว่าน้องก็ยังถือว่าก็ยังเด็กอยู่สำหรับผมก็คือยังเด็กเราก็จะรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ห่วงเขาเรื่องอะไรมากเท่าไหร่ก็จะรู้สึกห่วงเรื่องเรียนไม่อยากให้เขาแบบกลับบ้านดึกหรือแม้กระทั่งวัยทำงานเรื่องมหาลัยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกถึงเรื่องการใช้เงินแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าแบบบางทีเด็กมหาลัยบางคนก็อยากจะมาแบบมาซัพพอร์ตพวกเราใช่ไหมก็ต้องเสียเงินมาเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะเจเนอเรชันไหนมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นผมก็บางทีเด็กมหาลัยเขาอาจจะยังไม่ได้ทำงานหาเงินเองใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเราก็อยากให้เขาแบบใช้เงินแบบระมัดระวังแบบใช้ชีวิตให้มันแบบไปในทางที่มันดีที่สุดของเขาอะไรเงี้ยส่วนแฟนคลับที่ทำงานแล้วใช่ไหมก็ก็ห่วงครับเพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนก็แบบอวยพรให้สัมภาษณ์งานผ่านบ้างขอให้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆขอให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาแบบที่เขาเลือกอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งอวยพรให้มีแฟนหรอแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยอวยพรให้แฟนคลับผมมีแฟนหรอกครับเพราะว่าเออถ้าไม่ดีเท่าผมก็ยังไม่ต้องมีรอไปก่อนนะแต่ถ้ามีแฟนที่ดีแล้วก็ยินดีด้วยก็ขอให้รักกันนานๆนะบางทีความสุขของเราอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้ไงอาจจะเป็นศิลปินก็ได้ แต่ถ้าตามศิลปินแล้วมันเครียดมากก็ถอยไป1 ก้าวก่อนแล้วมีแรงค่อยกลับมาติ่งใหม่บางทีเราจะรักใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องแยกแยะด้วยนะยังไงแฟนถ้าเป็นแฟนเขาก็ต้องสำคัญกว่าศิลปินนะเข้าใจไหมแต่ถ้ามีแฟนแล้วเลิกตามศิลปินก็พักก่อนแต่ถ้ามีแฟนแล้วแฟนไม่อนุญาตให้มาติ่งพักก่อนโอเคไหมก็ไม่ได้บอกว่าอันนี้พี่ป๊าไม่ใช่ศิลปินพี่ป๊าเป็นพี่ชายแบบพี่ปักใจดีมาเหอะไม่ก็พาแฟนมาเจอพี่ปักด้วยส่วนแฟนคลับที่เป็นแบบวัยแบบโตกว่าปักนะเอาจริงๆผมก็จะแทบจะเรียกมัมหมี่เกือบหมดเลยเพราะผมก็จะเอาจริงนะเห็นผมอย่างนี้ผมก็มีมัมหมี่เยอะนะมีมัมหมี่หลายคนนะเว้ยเราก็ห่วงเขานะเพราะเรารู้สึกว่าแบบไม่รู้สิเราก็รู้สึกเหมือนเขาคือครอบครัวเราเนาะเวลาเขาไปไหนทำอะไรเราก็จะนึกถึงแบบมัมหมี่เพราะเอาจริงป่ะแฟนคลับที่เป็นเจเนอเรชันมัมหมี่ของผมผมจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ซัพพอร์ตเราแบบว่าแค่อยากให้เราไปถึงฝันโดยที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเข้าใจปะผมมีแฟนคลับที่เป็นหมามีแบบนี้เยอะนะแค่ได้ยืนมองแล้วรู้สึกว่าในวันเนี้ยป้ามีความสุขกับการใช้ชีวิตแหละเขาเหมือนความคิดเขาก็จะโตกว่าเรากว่าป้าขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าเขาห่วงเขาก็จะรู้สึกว่าแค่วันนี้ป้าได้กินอะไรอร่อยป้าได้แค่ไปใช้ไปฟิตเนสไปกินข้าวกับครอบครัวได้กินอะไรอร่อยมีเรื่องที่ทำให้ป้ายิ้มได้แค่นี้จริงๆ
แฟนคลับที่เป็นหมามีผมหลายๆคนเขาต้องการให้ผมแค่มีความสุขในการใช้ชีวิตไม่อยากให้มีอะไรมาทำให้ผมเสียใจแค่นั้นเลยวันหนึ่งถ้าผมยังไปไม่ถึงฝันเขาก็แค่ซัพพอร์ตทุกครั้งที่เวลามีงานต่างๆหมามีหลายๆท่านไม่เคยยอมให้ผมน้อยหน้าใครเลยเขาจะรู้สึกว่าแบบโอเคผมไม่ได้บอกว่าคนที่เป็นหมามีจะมีเงินซัพพอร์ตเยอะกว่าอันนี้ผมขอแยกเรื่องนี้ก่อนแต่ผมอะในสถิติแฟนคลับผมหลายๆคนที่เป็นโพหมามีอะเขาก็จะรู้สึกว่าวุฒิภาวะหรือความคิดเขาอะเขาก็เหมือนเขาเลี้ยงลูกอะเหมือนเขาเอ็นดูเด็กคนหนึ่งที่เขาอยากจะซัพพอร์ตว่าถ้างานนี้ลูกชายฉันมีงานฉันจะต้องตามไปซัพพอร์ตเขานะฉันจะคอยเป็นกำลังใจคอยเป็นกระบอกเสียงคอยบอกคนนู้นคนนี้ว่าเนี่ยลูกชายฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ไอเราก็ต้องรู้สึกแบบคือด้วยความเป็นลูกเราจะมีความรู้สึกหนึ่งนะเราไม่อยากให้แม่เราห่วงเลยอันนี้คือเรื่องจริงนะชีวิตจริงผมก็เป็นแบบนี้นะไม่ว่าผมจะทำอะไรผมก็ไม่อยากให้แม่ผมห่วงแต่คนที่เป็นโพแบบนี้อ่ะเขาจะมีความเอ็นดูเราเหมือนลูกไม่อยากให้เราดื้อไม่อยากให้เราเสียใจกับอะไรเลยเราก็ไม่อยากให้เขาห่วงเราเหมือนกันเหมือนบางวันเรากำลังเดินทางแบบช้าๆค่อยๆเดินไปช้าๆเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าแม่เราจะห่วงเราไหมว่าเราเมื่อไหร่จะแบบประสบความสำเร็จสักทีแต่ใช่ไหมโพแบบนี้ผมหลายๆคนก็ไม่เคยแบบมาคาดหวังว่ามันต้องเป็นวันของลูกชายฉันแล้วฉันต้องไฟท์เพื่อลูกฉันนะผมไม่ค่อยมีหมามีที่แบบนั้นเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะแบบลูกเลือกอะไรแม่โอเคหมดแค่หนูทำแค่หนูยังไม่ทิ้งความฝันตัวเองแม่ก็โอเคหมดมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าในสำหรับเจนแก็บผมอะกับแฟนคลับแทบไม่ได้รู้สึกเลยก็เลยรู้สึกว่าผมมีแฟนคลับทุกเจเนอเรชันหมดเลยครับใช่รวมถึงทำงานกับพี่ๆน้องๆในค่ายด้วยนะผมก็มีเจนแก็บกับเด็กๆไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะผมห่างกับริวกี่ปีทุกคนผมห่างกับเวฟกี่ปีผมห่างกับน้องพีทกี่ปีทุกคนลองดูน้องพีทเนี่ยถ้าจะเป็นตอนแรกอะนะน้องพีทแทบจะเป็นแบบเด็กสุดแล้วใช่ปะแต่ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมมีเจนแก็บกับน้องนะสำหรับผมมองว่าคือความห่างด้วยอายุอะความคิดความตัดสินใจหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันผมว่าผมรู้สึกว่าเด็กที่น่ารักแล้วกันนะหมายถึงในเจนเด็กๆอ่ะเขาจะมีความให้เกียรติเขารู้ว่าเราเป็นพี่เขาก็จะให้เกียรติเขาก็จะนอบน้อมกับเราซึ่งแน่นอนอ่ะเราเป็นพี่เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าการแค่น้องแม่งน่ารักกับเราก็แค่น่ารักกับน้องคอยซัพพอร์ตเขาเจอกับอะไรเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงเขากำลังจะต้องเดินไปคือเหมือนก้าวบางก้าวที่น้องกำลังจะเดินไปอ่ะมันคือก้าวที่เราเคยเดินผ่านมาก่อนเราก็แค่รู้สึกว่ามันก็คือเหมือนพี่น้องกันอ่ะทุกคนต่อให้อายุมันจะห่างกัน20 ปีสมมุตินะหรือ10 ปีมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ผมสอนป๊อปปี้ว่าป๊อปปี้มันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ไหมต่อให้คุณห่างกันปี2 ปีถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นพี่น้องกันอ่ะมันก็สามารถคุยกันได้หมดแล้วก็สามารถบอกกล่าวไม่ใช่ว่าคนเป็นพี่อ่ะจะพูดถูกเสมอไปนะอันนี้ผมพูดจริงๆมันไม่ได้แปลว่าการที่เราโตกว่าเราต้องสามารถตัดสินใจหรือพูดอะไรแทนน้องได้ทั้งหมดเราแค่รู้สึกว่าในสิ่งที่ถ้าเขาถามเราเรื่องนี้เราก็อาจจะพูดในมุมที่เรารู้สึกแล้วกันแต่สุดท้ายน้องก็สามารถไปตัดสินใจไปตกตะกอนเองได้ว่าสิ่งที่เราพูดอ่ะเขาเลือกที่จะเชื่อหรือเขาเลือกที่จะทำไหมแต่อย่างน้อยสิ่งที่เราพูดอ่ะเราก็อยากให้น้องทุกคนรู้มาตลอดแหละว่าแต่ผมจะพูดกับน้องๆหลายๆคนนะว่าบางทีน้องที่อยากเข้ามาคุยกับเราอ่ะเราก็จะพยายามน้องก็ถามแหละแต่สิ่งที่เราพยายามสอนเขาอ่ะเราบอกเขาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเราประสบความสำเร็จทุกคนเข้าใจปะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเติบโตมาน้องทุกคนที่อยู่ในค่ายอ่ะเขารู้หมดเลยว่าพี่ป๊าอยู่ตรงนี้มานานนะแต่พี่ป๊าก็ไม่ได้ดังนะผมพูดจริงหมายถึงว่าถ้าเทียบกับคนอื่นคือไอการที่ผมพูดแบบนี้ผมกำลังจะสื่อว่าผมไม่ได้บอกว่าผมประสบความสำเร็จเว้ยแต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบางทีการที่เด็กคนหนึ่งหรือน้องหลายๆคนมาถามหรือมาปรึกษาหรือมาคุยเนี่ยเขาไม่เคยมองเลยว่าผมไม่ได้สำเร็จเท่าคนอื่นหรือทำไมเขาเลือกที่จะไม่ไปถามคนที่ประสบความสำเร็จมากๆล่ะอย่างเช่นคนแบบพี่ๆน้องๆคนอื่นที่แบบประสบความสำเร็จกับผมตั้งเยอะแยะดังกว่าผมเป็น10 เท่าอย่างเงี้ยเขาสามารถไปถามได้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ถามบางทีนะหมายถึงว่าเขาก็มาถามเราเพราะเขาแค่รู้สึกว่าบางทีพี่ก็คือพี่อ่ะทุกคนมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าชื่อเสียงคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วพี่ป๊ายังไม่สำเร็จหรือเปล่าเขาแค่รู้สึกว่ามันมันทำให้ผมรู้สึกมีความสุขเหมือนกันนะว่าแบบทั้งที่น้องแม่งสามารถถามคนอื่นได้ตั้งเยอะว่าโอ้ยคนนั้นดังพี่ป๊าไปถามคนนั้นก็ได้มาถามพี่ป๊าทำไมวะพี่ป๊ายังไม่ได้แบบประสบความสำเร็จขนาดนั้นเลยมันบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดในใจนะว่าเด็กๆหลายๆคนก็ยังเลือกที่จะเคารพปรึกษาหรือถามแล้วเราก็สัมพันธ์ได้ว่าเด็กพวกนั้นอ่ะมันรักเราจริงๆ
แล้วมันก็ไม่แปลกเลยเว้ยที่ผมมาโชคดีมากนะที่มีน้องๆหลายๆคนแบบรักเราเว้ยแล้วเราก็กล้าพูดว่าใครที่รักเราก็ต้องรักเขามากเช่นกันด้วยเขาใจปะคือน้องๆบางคนบอกจะยังไม่ได้สนิททุกคนนะที่ผมพูดให้ทุกคนฟังอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกคน แต่ว่าเรารักเขาไหมเราห่วงเขาไหมเราก็ต้องรักเว้ยเราก็ต้องห่วงเพราะว่าผมอยู่มันมาตั้งแต่5 คนน่ะมันอาจจะคือความสบายใจของทุกคนก็ได้มั้งด้วยเนเจอร์ของป๊าเป็นคนที่แบบผมคุยกับน้องคนไหนก็ได้อะทุกคนเข้าใจปะน้องคนนี้อยากคุยด้วยผมก็เล่นด้วยผมอยู่กับเวฟผมก็แกล้งมันเราก็ต้องมีวิธีในการเข้าหาเด็กๆเหมือนกันไม่ใช่ว่าแบบทำตัวให้ไม่น่าเคารพมันก็อาจจะไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังดีใจนะที่น้องๆทุกคนก็เคารพเราในแบบถึงแม้จะแกล้งเราทุกคนอาจจะเห็นแบบหลายๆคนอย่างผมไปทำงานให้โทมัสกล้องผมก็โดนโทมัสกล้องแกล้งเยอะมากเลยนะทั้งที่ปกติผมชอบแกล้งเขานะแต่เวลาผมไปเป็นพิธีกรให้มันก็แกล้งผมยับเลยนะซึ่งผมดีใจนะเพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะคือความสบายใจก็ได้ความอบอุ่นใจที่เขาเลือกที่จะแบบเห็นเราแล้วเขาแบบมีรอยยิ้มบางทีเราอาจจะแบบเป็นคนแบบนี้ด้วยมั้งเลยทำให้ทุกคนแบบกล้าเข้าหาเรามากกว่าที่ควรจะเป็นหรือแม้กระทั่งแฟนคลับผมดีใจนะที่เวลามีแฟนคลับเจอแล้วเขาทักเราแบบพี่ปาร์คเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมเชื่อนะว่าแฟนคลับคิดว่าผมเป็นคนแบบเนี้ยเขาเลยกล้าที่จะทักคือจะมีแฟนคลับบางประเภทที่เขาเขินก็คือเขินเขาก็เขินเขาอาจจะไม่กล้าทักเขาให้เกียรติเราเพราะอาจจะเป็นช่วงเวลาส่วนตัวหรืออะไรก็ตามแต่ก็มีแฟนคลับหลายๆคนที่แบบรู้สึกว่าผมเชื่อว่ามีแฟนคลับที่กล้าคุยกับผมหลายๆคนเพราะเห็นว่าผมเป็นคนแบบนี้ด้วยแหละเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะสบายใจคุยกับพี่ปาร์คได้พี่ปาร์คเป็นคนใจดีเป็นคนมีรอยยิ้มง่ายคุยกับพี่ปาร์คได้ผมก็ดีใจนะที่แฟนคลับมองว่าผมเป็นแบบนั้นอะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมอยากจะให้แฟนคลับมองว่าพี่ปาร์คเป็นคนเข้าถึงยากจังเลยแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกันผมก็คงอยากเป็นปาร์คที่เป็นแบบปาร์คแบบนี้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าณวันนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากก็มากเหมือนกันก็รู้สึกว่ามีขอบคุณครับมามีกิ๊กกิ๊กก๊อกหรออยากเจอนะครับใช่ผมพูดผิดผมว่าผมก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันไม่ใช่ว่าผมไม่ประสบความสำเร็จนะแต่หมายถึงว่าอืมก็อย่างที่บอกแหละครับทุกคนผมอาจจะไม่ได้พูดถึงน้องครบทุกคนนะแต่ว่าก็อยากให้รู้ว่าผมก็ซัพพอร์ตทุกคนนั่นแหละทุกคนที่แบบกำลังเติบโตมาก็ขอให้เขาเจอเส้นทางที่มันเส้นทางที่ดีแล้วทุกคนเชื่อไหมอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากเล่าให้ทุกคนฟังเกือบ800 คนเอางี้นะวันนั้นผมพูดคำหนึ่งออกไปว่าทุกคนเชื่อไหมไม่ได้มีแค่แฟนคลับผมนะที่รอยินดีกับผมวันไลฟ์อัพที่ออกมาแล้วแบบมันคนรอบตัวผมแม้กระทั่งทีมงานแม้กระทั่งพี่ๆน้องๆในค่ายผมอย่างเงี้ยเขาดีใจแทนผมมากๆผมแบบโคตรสัมผัสได้เลยว่าแบบว่ามันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวนะเว้ยที่กำลังแบบทำตามความฝันคือมันเป็นความฝันเราทุกคนลองนึกภาพตามนะความฝันผมอยู่ตรงนี้นะแต่ทุกคนเชื่อป่ะมันไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวไว้ที่กำลังมองความฝันตัวเองมันมีพี่น้องผมพี่น้องในค่ายมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเขากำลังรอผมไปอยู่ตรงนั้นอยู่ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราได้ให้เราไปถึงฝันโดยตรงนะแต่เขาแม่งโคตรเป็นกำลังใจแล้วก็มีคนมายินดีกับผมเยอะมากๆรวมถึงพี่น้องในค่ายที่ผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าแบบเขาจะรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็มาบอกพี่ฟ้าแม่งดีใจด้วยนะแบบใกล้แล้วพี่หรืออะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่คำพูดหนึ่งนะแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราเว้ยที่กำลังเดินเข้าไปหาความฝันเข้าใจป่ะมันจะมีพี่น้องที่กำลังเชียร์อัพแล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมไปถึงตรงนั้นน้องๆตรงนี้แล้วก็แฟนคลับทุกคนรวมถึงทีมงานเบื้องหลังเขาคงแบบยินดีกับผมมากๆแล้วผมก็จะรู้สึกมีความสุขมากเลยที่แบบว่าขอบคุณนะที่พี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนมองเห็นความฝันของผมเป็นสิ่งสำคัญด้วยเพราะว่าทุกคนลองคิดดูนะเว้ยถ้าทุกคนมีความฝันสักความฝันหนึ่งใช่ไหมแล้วเราอยากจะเดินไปถึงฝันแต่ถ้าเราต้องเดินไปถึงความฝันด้วยตัวคนเดียวมันคงเป็นอะไรที่เหนื่อยเนาะเพราะระหว่างทางที่คุณกำลังจะเดินไปถึงความฝันมันก็ต้องมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายใช่ปะแล้วถ้าคุณต้องเดินไปคนเดียวมันคงเป็นอะไรที่แบบน่าเศร้าจริงๆแหละป้าเข้าใจเว้ยแล้วป้าก็เคยคิดว่าป้าแม่งแบบต้องสู้อยู่ความฝันคนเดียวมาตลอดนะก่อนหน้านี้แบบหลายปีผมคิดว่าทำไมผมต้องสู้อะไรกับอะไรขนาดนี้ทำไมผมเหนื่อยจังเลย
บางทีเหนื่อยก็ไม่กล้าพูดให้ใครฟังต้องมานั่งคิดอยู่คนเดียวว่าทำไมเราแบบเราด้อยเรา useless หรอวะเราแบบเราไม่เหมาะสมกับตรงนี้หรือเปล่านะทำไมผมถึงต้องสู้ขนาดนี้ทำไมผมไม่ไปเลือกทางที่ผมแบบที่ผมทำได้ดีกว่านี้สักทีวะทำไมผมยังต้องแบบฝืนทำไมผมต้องดื้อขนาดนี้ แต่พอเวลาผ่านไปอ่ะมันก็ทำให้ผมคิดว่าแบบแม่งผมไม่ได้อยู่คนเดียวเว้ยผมไม่ได้ทำความฝันนี้เพียงคนเดียวอ่ะมันจะมีคนที่รายล้อมไปด้วยความแบบซัพพอร์ตความรักที่คอยแบบเขาอาจจะไม่ได้มาซัพพอร์ตเราโดยตรงนะเว้ยถึงแม้จะเป็นแค่คำพูดสั้นๆว่าหนูรอให้พี่ป๊าประสบความสำเร็จนะคะถึงแม้เขาจะอยู่สักที่หนึ่งของโลกหรือแค่มาเป็นแค่ข้อความบรรทัดเดียวหรือแม้กระทั่งส่งแค่หัวใจเขียวสั้นๆมา2-3 ดวงหรือดวงเดียวมันก็คือกำลังใจที่เขากำลังแบบบอกว่าเขายังอยากดูความสำเร็จของเราอยู่นะอย่าเพิ่งยอมแพ้มันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเว้ยมันมันไม่เคยถดถอยลงไปเลยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ภูมิใจอะทุกคนเอาตรงจริงๆนะผมก็ภูมิใจในตัวเองขึ้นทุกวันนะทุกวันนี้เวลาไปทำอะไรที่ไหนอยากไปกินข้าวกับที่บ้านมีคนรู้จักผมเยอะขึ้นมากๆเลยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบแล้วเรายังต้องการอะไรอีกหรอในสิ่งในความเป็นจริงคือแบบมันก็มีความสุขอะทุกคนคือผมก็ไม่รู้นะแบบว่าแบบแต่เชื่อผมก็ยังเชื่อเหมือนที่ทุกคนเชื่อว่าวันนั้นมันจะมาถึงครับแล้วก็อีกหลายๆคนในบ้านของผมเนี่ยในค่ายเนี่ยแม้กระทั่งผมเห็นเจมพิมพ์ลงไปในบ้านดำคำพูดต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งน้องคิมน้องเต้จิมมี่น้องนัทที่พิมพ์ข้อความต่างๆลงมาทุกคนใช่ป่ะข้อความเหล่านี้มันทำให้ผมแบบอิโมชัน a ลมากๆเลยเวลาผมเห็นข้อความเหล่านี้ผมรู้สึกคือบางทีมันจะเป็นแค่ชู2 นิ้วอิโมชันสั้นๆเล็กๆแค่อันเดียวเว้ยแต่ถ้าเรารู้จักเขามากๆอ่ะมันทำให้เราเห็นแค่ชู2 นิ้วแค่คำเดียวเว้ยมันสื่ออะไรได้เยอะมากมันได้ทั้งทางบวกและทางลบมันได้ทั้งกำลังใจมันได้ทุกอย่างหมดเลยเราสามารถตีความได้หมดเลยแต่ด้วยความที่เรารักเขามากด้วยมั้งเราเติบโตเราเห็นเขามาทุกย่างก้าวเรายิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบก็อยากให้มันบางทีที่คนเห็นผมไปเม้นให้น้องๆอ่ะผมพูดจริงนะเว้ยผมแค่อยากให้พวกมันรู้ว่ามึงมีกูเอาง่ายๆมึงจะไปทางไหนก็กูไม่รู้หรอกมึงมีกูนะมึงไม่ต้องกลัวเจมพิมพ์คำพูดมาคำพูดหนึ่งผมไปเม้นเลยผมเชื่อว่าคนแบบเจมไม่มีทางไม่สำเร็จผมก็โคตรซัพพอร์ตมันก็รักมันอ่ะมันก็น้องผมอะเนาะหมายถึงว่าเราก็โตมาด้วยกันเราก็สนิทกันเราก็รู้สึกว่าผมไม่อยากให้คนรอบตัวผมแม่งเสียใจกับอะไรเลยสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะไม่รู้คิดเองไปกระทั่งแบบมันพูดยากอะทุกคนแต่คือเราก็รักมันเนาะหมายถึงว่าเราจะต้องพูดว่าอะไรวะแบบถึงแม้พี่ไม่รู้หรอกว่าบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังไงแต่เราแค่อยากให้รู้ว่าผมก็เหมือนแฟนคลับทุกคนนะเว้ยทุกคนผมอยากให้ทุกคนคิดนะบางทีการที่ผมเป็นเมนให้พี่ๆน้องๆในค่ายอะทุกคนนึกภาพตามผมเปรียบเสมือนแฟนคลับคนหนึ่งผมไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวของน้องทุกเรื่องผมไม่ได้รู้ว่าน้องกำลังคิดอะไรอยู่ผมก็เป็นแค่หนึ่งกำลังใจเหมือนทุกๆคนนั่นแหละที่คอยบอกกับพี่ๆน้องๆในค่ายว่ามึงยังมีกูนะซัพพอร์ตเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมึงก็มีกูนะเนี่ยสิ่งที่ผมจะสื่อคือแค่นี้เลยเว้ยผมไม่ได้รับรู้เลยว่าเขากำลังโพสอะไรลงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เราแค่ต้องการเป็นเหมือนแฟนคลับทุกคนว่าหนูเป็นกำลังใจให้พี่เจมส์นะคะหนูเป็นกำลังใจให้พี่นะคะเป็นกำลังใจให้จิมมี่นะคะเป็นกำลังใจให้เต้คิมนะคะเป็นกำลังใจให้น้องนัทนะคะหรือเป็นกำลังใจคนที่กำลังต้องการกำลังใจเราคิดแค่นั้นจริงๆเว้ยแล้วผมก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมแค่คิดว่าถ้าวันหนึ่งอยากจะมาเล่าอะไรพี่ป๊าฟังพี่ก็พร้อมจะซัพพอร์ตพร้อมรับฟังพร้อมให้คำปรึกษามันก็ต้องการแค่นี้ฝากเอ็นดูน้องนัทด้วยนะคะหนูไม่ต้องห่วงเลยพี่ป๊าก็ต้องซัพพอร์ตน้องนัทเต็มที่อยู่แล้วใช่ไม่ร้องครับทุกคนแค่แบบว่าอินแล้วก็แบบดีใจจริงๆก็ทุกคนแหละรวมถึงน้องด้วยที่แบบน้องก็ใหม่มากน้องก็แบบก็มีโอกาสได้คุยกันเยอะขึ้นเพราะว่าจริงๆของน้องก็ใหม่มากผมว่าน้องก็คงกดดันเหมือนกันในพาร์ทซีรีส์แต่ก็ดีใจที่แบบได้ยินว่าน้องแบบคือน้องก็ใหม่ใช่ไหมทุกคนแล้วน้องก็แบบว่าเขาก็คงคิดว่าเขาอาจจะแบบกลัวทำได้ไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าทุกๆคนที่เล่นในเรื่องนั้นก็คือแบบว่ามืออาชีพเกือบหมดเลยทุกคนน้องก็ใหม่สุดเลยแต่ผมก็เชื่อนะผมเชื่อในตัวเขาเหมือนกันนะเพราะผมรู้สึกว่าเวลาผมเราก็ไม่อยากให้เขากดดันในตัวเองแล้วผมก็น้องก็คงเหมือนผม
คือเราก็คงได้แค่ซัพพอร์ตแบบก็อยากให้เขาทำให้เต็มที่ในแบบของเขาแล้วแหละเพราะผมก็เชื่อว่าพี่อ๊อฟน่าจะเห็นอะไรบางอย่างว่าเขาสามารถเหมาะกับบทนี้แล้วสามารถทำได้อะไรเงี้ยเราก็คงเป็นกำลังใจให้เขานั่นแหละครับขอบคุณครับในไพลอตทำดีแล้วนะโอ้ยใช่เขาสควอตจัมป์จนปวดขานะ ไม่ต้องร้องวันนี้มันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับไม่ร้องผมมีความสุขนะต้องโอบกอดอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงเลยฉันจะมีมาไหมหรอยังไงผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับแบบว่าถึงแม้ผมจะลงขอบคุณจากใจจริงๆที่แบบซัพพอร์ตผมมากๆเลยนะแบบผมรู้ว่าทุกคนก็แบบ อยากให้ผมมีแมวเป็นของตัวเองใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็ขอบคุณที่แบบเชียร์ขอบคุณที่แบบโอ้ยอดดีมากๆเลยเอนเกจดีมากๆแบบผมก็ไม่คิดนะว่าแบบทุกคนจะรออืมแต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าระหว่างทางที่มันค่อยๆเดินทางมามันเป็นมันไม่ได้สวยหรูเลยนะอืมแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีค่าไงมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราดีใจนะที่เราไม่ยอมแพ้แล้วเราก็ดีใจที่แบบมันเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ขอบคุณมากๆเลยทุกคนช่วยกันดันเอนเกจโหดมากผมก็แบบว่าไม่คิดว่าแบบโอ้อินเตอร์แฟนก็เยอะมากเลยผมไม่ได้มีปกติผมก็ไม่มีอินเตอร์แฟนแบบเยอะนะปกติผมมีแต่แฟนคลับไทยนี่แหละที่ผมแบบที่อยู่กับผมเยอะๆอ่ะผมจะไม่ค่อยมีอินเตอร์แฟนเลยนะเอาจริงๆแต่แบบอินเตอร์แฟนก็ดูให้ความสนใจเยอะมากเอาจริงผมยอมรับผมก็นั่งดูหมดแหละขนาดแม่ผมยังเห็นเลย แม่ผมถามว่าคนนี้หล่อน่ารักนะแม่ถามอย่างเงี้ยผมก็ยิ้มแต่ผมไม่ได้ตอบอะไรก็เลยแบบก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่แบบช่วยกันแชร์ช่วยกันเม้นเม้นอะไรก็เม้นอะไรก็ได้แหละอย่าแซวเยอะบางทีมันก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรก็ขอบคุณมากๆแต่ก็ตอนเต้นก็ยอมรับว่ามันเอาจริงๆปะเทคเดียวนะคนละเทคนะเอาจริงถ่ายกับน้องถ่ายผมก็คือเทคเดียวผมถ่ายน้องก็เทคเดียวนะเว้ยคือผมฟังเพลงนี้มานานมากแล้วตอนเลือกเพลงอ่ะตอนแรกอ่ะเลือกเพลงอะไรหรือวะ What's your name ไม่ไหวจริงว่ะแบบตั้งสมาธินานมากอยู่ในห้องอ่ะอยู่ในห้องแบบเป็นชั่วโมงเลยเว้ยทุกคนเขาคิดโคตรแบบอยากเล่นเพลงนี้จังเลยว่ะแม่งดูโคตรเท่เลยไม่แล้วผมแบบลุคแดดดี้ด้วยไงวันนั้นแบบใส่แว่นดูเท่ไงแบบ What's your name ไม่เอาดีกว่าเอามันอันนี้ไปนิดนึงว่ะใครชวนใครก่อนหรอก็เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องตอบว่าเราผมชวนก่อนครับไม่ก็เห็นเขานั่งอยู่คนเดียวไงก็แบบว่าแก๊งเด็กๆเขาขึ้นไปอยู่บนเวทีกันหมดใช่ป่ะแก๊งเด็กนักเรียนอ่ะเขาก็ไปอยู่บนเวทีใช่ไหมเราก็เห็นเขานั่งอยู่คนเดียวเราก็แบบก็เดินไปถามกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ากินแล้วครับพี่ปาร์คผมบอกอ๋อทำอะไรอยู่เปล่าผมบอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็รออยู่ว่าแบบต้องทำอะไรต่อไหมแล้วก็บอกอ๋อไม่มีอะไรทำเราก็พูดแบบเร็วๆนะถ่ายติ๊กต็อกไหมเพื่อนถ่ายติ๊กต็อกไหมเขาก็บอกได้สิพี่ปาร์คแล้วก็เราคิดในใจแต่ผมจะบอกว่าตอนนั้นอะเน็ตในฮอลแย่มากโอ้ขอบคุณค่ะน้องแอร์เน็ตในฮอลมันแย่มากคือชวนเขาถ่ายแต่เน็ตคือโคตรขอโทษนะเน็ตคือโคตรไม่ไหวอะแล้วชวนเขาถ่ายแล้วคือมันต้องเตรียมให้พร้อมมากคือแบบเราไปขอเขาแล้วก็ต้องพร้อมจัดปุ๊บเอาเพลงนี้ให้มันจบเราก็กดแล้วมันก็เล่นไม่ได้เพราะเน็ตมันไม่ดีแล้วเขาถามว่าเอาเครื่องหนูหรือเครื่องพี่ปาร์คผมก็กดให้เขาดูว่าเครื่องพี่มันใช้เน็ตดีแท็กมันไม่วิ่งเลยใช้เครื่องหนูได้ไหมได้สิแล้วผมก็เลยบอกว่าแล้วหนูจะเต้นเพลงอะไรคือผมอะไม่ได้เตรียมใจว่าจะให้เขาเอาอย่างนี้ผมไม่ได้เตรียมใจว่าเขาจะใช้เครื่องเขาถ่ายเอางี้นะเพราะผมมาเตรียมเพลงมาเพราะเราจะถ่ายกับเขาเราก็ต้องเตรียมเพลงมาใช่ไหมล่ะแต่เขาก็น่าจะเจเนอเรชันเขาก็อาจจะชอบ6-7ไง
แล้วเราก็ผมสาบานเว้ยผมก็ไม่รู้เว้ยทำไมผมถึงเต้นตรงจังหวะได้แต่ผมเป็นคนที่เต้นแย่มากแล้วผมก็คิดอยู่ในหัวว่าเขาบอกเอาเพลงSix Sevenไหมพี่ป๊าเคยฟังไหมผมเคยฟังแต่อย่าเอาเต้นยากได้ไหมเพราะว่าพี่เต้นแย่มากผมทุกคนผมไม่ได้ทำตัวเกรียนเดี๋ยวผมไม่ได้ทำตัวเกรียนต่อหน้าเขานะเว้ยคือเราเข้าใจเราเป็นตัวเองได้แต่มันไม่ควรจะแบบครั้งแรกๆก็แบบดูไม่น่าอยู่ด้วยอ่ะเราก็ต้องแบบติดแอคนิดเดียวคือเขาไม่ได้อยู่เราเล่าได้ไงหมายถึงว่าเราก็แบบว่าต้องเท่นิดนึงแล้วก็ได้พี่บ่าวว่าพอได้อยู่ครับแต่ว่าอย่าเอายากมากนะพี่ก็เต้นไม่ค่อยเก่งแล้วเปิดมาผมอะเคยเห็นแค่ท่านี้ท่านี้ผมเข้าใจแต่เวลาผมดูคลิปSix Sevenอะคนอื่นมันจะเต้นแบบอย่างนี้แล้วผมไม่อยากเต้นแบบสุดแต่เราแบบว่าไม่ได้ว่ะปาร์คแล้วเราก็แบบแล้วก็คิดในใจว่าจะเต้นเทคเดียวรอดได้ไงวะใช่ไหมแล้วเขาก็เปิดให้ปาร์คดูแค่รอบเดียวแล้วผมก็แบบได้แหละเขาก็บอกพี่ป๊ามันไม่ยากเลยมันก็ชู2 นิ้ว20บวก20แล้วก็ทำมือฮะแล้วก็6 7ผมก็คือสำหรับผมอะแค่นี้มันยากแล้วถ้าทุกคนไปดูคลิปใน TikTok ผมอะมันจะไม่มีอะไรต้องเต้นอะไรเยอะถ้าเต้นก็คือหลุดไปเลยเว้ยแต่คลิปนั้นมันเป็นคลิปแรกอะขอนิดนึงดิเราตลกมากไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เต้นด้วยมันดูไม่ดีไงเราก็เลยแบบก็แอคนิดนึงคือรู้แหละว่าสิ่งที่ลงโพสต์ไปจะต้องถูกแฟนคลับแซวว่าติดแอคแหมหล่อเชียวนะพี่นุ่นต้องมานั่งฟังอะไรผมนี่ครับผมก็เขินอยู่ผมก็แบบติดเป๊ะห้ามหลุดห้ามออกหาไม่ได้เราก็แบ่งให้โดนแฟนคลับแซวแน่เลยแต่ก็จะดีกว่าโดนเขาแซวเหรอวะคลิปนี้ก็เลยออกมาเป็นคลิปนั้นครับทุกคนใช่แล้วก็คนดูเยอะมากก็ดีใจเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอกว่าแล้วผมจะบอกทุกคนนะว่าคลิปของผมกับน้องเนี่ยมันก็เกือบจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นน้องรักของผมอีก1 ท่านแล้วผมก็อยากจะขอบคุณเขามากๆถ้าเขาไม่บังเอิญเดินมาเข้าห้องน้ำห้องข้างๆกันผมคงไม่ได้คลิปนั้นน้องคนนั้นคือน้องปังพระพิรุณน้องปังพิรุณวัดใช่ป่าวะพิรุณเลยนะน้องปังพระพิรุณไม่ใช่น้องปังพระพิรุณน้องปังพิรุณวัดใช่ป่าวะปังอะไรนะพิรุณวัดใช่ป่ะใช่ป่ะนะชื่ออะไรวะปังอะไรนะ ปังพิรุณวัดพระพิรุณไม่ใช่ผิดชื่อโทษผมเจอปังแล้วผมอะปังใช้เน็ตอะไรวะพี่ผมใช้เน็ต AIS ครับเน็ตแรงมากผมจ่ายเดือนละ200 กว่าบาทเองครับผมก็แบบปังขอยืมฮอตสปอตหน่อยดิแล้วปังอะทุกคนเคยแชร์ฮอตสปอตปะทุกคนเคยแชร์ฮอตสปอตปะแล้วปังมันหน้าแบบบื้อมากไม่ได้ห้ามว่าผู้ใหญ่ใจดีคือมันเดินมาในเข้าห้องน้ำเว้ยผมบอกปังใช้เน็ตอะไรอะครับพี่เน็ตดีปะแรงมากนี่พี่ปังพี่ขอวะไม่พี่พูดปังกูขอวะแชร์เน็ตให้กูหน่อยดิฮอตปอตได้พี่แล้วบอกปังจะไปไหนผมเข้าห้องน้ำมึงอย่าเพิ่งไปไหนมึงอยู่ในห้องน้ำก็ได้รอก่อนขอถ่ายทิกตอกกับน้องหน่อยโอ้ได้เดี๋ยวผมแชร์ฮอตพอตให้แล้วมันถามว่าพี่ดูพาสเวิร์ดยังไงนะ คือมันน่ารักเว้ยทุกคนก็จะคือผมขอเน็ตผมขอฮอตสปอตเขาอ่ะผมก็ต้องดูพาสเวิร์ดเครื่องเขาแล้วพาสเวิร์ดมันแบบโคตรจำไม่ได้แล้วแต่ยาวมากคือมันเป็นพาสเวิร์ดที่ไม่ได้เปลี่ยนเข้าใจป่ะมันไม่ใช่แบบพาสเวิร์ดที่จริงพาสเวิร์ดฮอตสปอตมันเปลี่ยนได้นะแต่ปังมันอาจจะไม่เคยแชร์ให้ใครมั้งแล้วผมก็เข้าไปดูพาสเวิร์ดมันโคตรยาวเป็นตัวเลขผมก็ขอมันปังเข้าห้องน้ำอย่าเดินไปไหนไกลเพราะถ้าปังเดินไปไกลปุ๊บเน็ตกูหลุดกูถ่ายไม่ได้ปังอยู่กับพี่ก่อนโอเคครับพี่เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำนะเน็ตมันจะถึงใช่ไหมเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอถ่ายแป๊บเดียวแล้วประเด็นคือปังแม่งให้ผมใช้เน็ตเอาจริงโคตรน่ารักคือถ้าไม่ได้ปังคลิปนี้ไม่เกิดผมก็แบบเอาตรงๆนะเว้ยทุกคนขอโทษนะตอนแรกอ่ะฟังผมนะเว้ยผมจะยืมเน็ตน้องเว้ยหรือบอกว่าน้องโฟกครับน้องโฟกพี่ปาร์คขอใช้ยืมเน็ตได้ไหมโคตรเสียฟอร์มมันทำแบบนั้นไม่ได้ไงคือทุกคนจะเราก็ต้องแบบมันไม่ได้จริงอะจะไปขอเขาถ่ายทิกตอกไปขอเน็ตเขามันไม่ได้มันไม่หล่อเลย
แต่มันทำอะไรไม่ได้ไงเราก็จะไปขอยืมเน็ตน้องก็ไม่ได้เพราะน้องก็คงใช้ AAS ปังเน็ตดีเชียล่ะแต่เราก็แบบไม่อยากเสียฟอร์มไงก็ต้องแบบหาคนที่คอยช่วยจังหวะนั้นก็เป็นปังที่แบบโอ้ขอบคุณมากนะน้องปังคลิปนี้ก็เลยได้ออกไปสู่สายตาแฟนๆแล้วประเด็นคือมันต้องไปถ่ายในห้องน้ำไงไอกระจกเนี่ยมันก็เป็นที่แปะโทรศัพท์อะแล้วเราก็ไม่มีอีกเราก็ไม่มีที่แปะติดกระจกอีกเอาง่ายๆคือเราเจน Y อ่ะไม่ได้พกขอโทษด้วยแหละเราก็คิดว่าแบบเราจะถือเราจะตั้งไงยุคเรามันตั้งก็พอน้องมีผู้จัดการน้องมีเราก็ผมขอยืมหน่อยนะครับขอยืมที่แปะกระจกหน่อยนะครับอะไรเงี้ยผมก็เลยไปแปะแล้วก็รีบถ่ายปั๊บเทคเดียวเลยอันนั้นเทคเดียวจริงๆแล้วเป็นเทคที่หนูรังเกียจพี่หรอคะมีแต่คนเขาอยากยืนใกล้พี่หนูยืนซะห่างเลยแต่ก็ไม่เป็นไรไงเราก็ถ่ายแบบพี่ๆน้องๆเนาะเราก็แบบเราก็อยากจะแบบผลักดันเขาหมายถึงว่าอยากให้มีคนรู้จักเขาเอ็นดูเขาเยอะๆพอถ่ายเสร็จเราก็เลยแบบว่าแกะแล้วก็คืนที่แปะเขาฝากขอบคุณผู้จัดการหนูด้วยนะครับแล้วผมก็หมุนโทรศัพท์หนูว่าโอเคยังผมแบบหนูโอเคยังโอเคคือก็เทคเดียวเลยอะแล้วผมก็เดินมาปังขอบคุณมากหลังจากนั้นอะผมกับปังอะเดินตามกันได้หลายคลิปเลยอะผมเดินออกมาเนี่ยคลิปแรกที่ผมลงอ่ะถ่ายกับเวฟกับออตโต้กับหลายๆคนอ่ะนั่นก็ในห้องน้ำสักพักหนึ่งมันก็มารวมตัวกันผมก็ยืนอยู่ก้างปังตลอดอยู่ใกล้ๆเพราะก็บอกปังเดี๋ยวพี่ขอยืนใกล้ๆปังนะขอใช้เน็ตก่อนผมก็เดินเป็นเงาเลยตามปังตลอดเลยสักใครมาเฮ้ยถ่ายคอนเทนต์กันมาเรียกเวฟเรียกนู่นเรียกนี่ก็ถ่ายกันก็ใช้เน็ตของปังหมดเลยนะทั้ง3คลิปจริงๆมีอีก1คลิปนะที่ถ่ายกับพี่ๆน้องๆเราเนี่ยแหละต้องขอบคุณน้องปังมากๆนะครับถ้าแฟนคลับท่านใดตัดก็ฝากขอบคุณน้องปังมากๆนะครับก็เอาจริงไม่เจอปังรักไม่เกิดไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่พูดผิดไม่เจอปังคลิปไม่เกิดพูดผิดไม่ได้ถ่ายกับริววันนั้นน่ะเพราะริวเขายุ่งไงเขากำลังแบบต้องไปขึ้นเวทีไงแต่ริวพูดคำหนึ่งกับผมก่อนขึ้นเวทีนะเว้ยน่ารักมากเลยริวพูดกับผมว่าพี่จะไม่ยืนเชียร์ผมจริงหรอบอกริวเดี๋ยวพี่ปั๊บไปดูมันจะมีจอมอนิเตอร์อยู่ข้างล่างแบบพี่ไม่ให้กำลังใจผมข้างเวทีหรอน่ารักนะเว้ยริวอ่ะมันน่ารักนะผมก็บอกว่าโหริวคนมันเยอะตรงนั้นเดี๋ยวพี่ตามดูผมก็แบบโอเคผมไปแล้วมันก็เดินไปเตรียมขึ้นเวทีมันก็น่ารักใช่ครับก็นั่นแหละครับมันก็เป็นที่มาที่ไปนั่นแหละก็ฝากซัพพอร์ตน้องๆด้วยนะครับถึงริวจะชอบแกล้งแต่ริวก็ใช่ล่าสุดผมก็พาริวไปกินสลัดผักใช่บอกให้กินริวงงเลยริวบอกผมว่าพี่ชวนผมกินสลัดปกติพี่ชวนผมกินบุฟเฟ่ผมบอกว่าริวไม่ได้ช่วงนี้น้ำหนักลงมาละขอก่อนโอ้น้องเฟรมหนูมาช้าพี่ปาพูดไปเกือบชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวหนูไปรอดูที่แฟนคลับตัดลงได้ไหมคะพี่ฟังเล่าซ้ำไม่ได้แน่นอนแล้วตลกไปเรื่อยไปเปื่อยมากใช่ก็เลยพาไปกินสลัดกินอะไรที่มันสุขภาพดีบ้างไงอะไรเงี้ยใช่ริวชอบกินผักก็กินเยอะอยู่นะวันนั้นใช่เป็นแบบ DIY นะทุกคนเราไปกินดิมันชื่ออะไรสลัดแฟคทอรี่หรือเปล่านะผมลืมแล้วอะผมก็เพิ่งเคยไปกินเหมือนกันวันนี้ให้เลือกน้องปังเป็น MVP จริงๆน้องปังของเราพี่ปาร์คชอบเรื่องไหนบ้างในไลน์อัพหรอคะเอาจริงๆถ้าแบบส่วนตัวนะเอาแค่ส่วนตัวนะเอาส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับพี่น้องนะไม่เกี่ยวกับพี่น้องสำหรับปาร์คนะปาร์คชอบเค้กเรื่องเค้กไม่ชอบเรื่องเค้กเพราะว่าผมว่ามันคล้ายๆมีความเหมือนแบบสตอรี่จะมีความเหมือนแนนโนนิดทุกคนนึกภาพออกไหมแต่ถ้าเล่นถึงอ่ะมันจะสนุกถ้าเล่นถึงมันจะเป็นอะไรที่ทุกคนต้องดูเยอะมากๆผมมั่นใจเพราะว่าผมชอบหนังอะไรที่เป็นสไตล์สะท้อนสังคมนิดเพราะผมว่าในประเทศเราประเทศไทยอ่ะจริงๆหรือในอีกเวอร์ไวหลายๆประเทศอ่ะผมชอบเวลาน้องน้ำปิงเขาสปีดมากๆเวลาเขาพูดออกมาเนี่ยคือผมโอเคป้าอาจจะไม่ได้รู้นิยามของคำว่าเค้กโดยตรงทั้งหมดแต่ป้ารู้ว่าเค้กเนี่ยมันมีอาจจะมีแบบคำว่าเค้กขึ้นชื่อว่าเค้กคือลับถูกไหมผมเข้าใจถูกไหมคำนี้แล้วกันผมขออนุญาตใช้คำนี้ถ้าผิดถูกทุกคนอย่าโกรธผมนะผมไม่รู้จริงๆแต่ว่าเค้กคือลับแต่คำว่าเค้กเนี่ยมันนิยามไปได้อีกกว้างมากเลยทำไมเค้กต้องไม่ออกสาวหรอหรือจะเป็นเค้กออกสาวหรือจะเป็นเค้กแบบไหนมันสำหรับป้ามันไม่มีผิดมีถูกไงเข้าใจปะคือ
มันก็อยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่ตัวเขาเลือกที่จะปฏิบัติยังไงหรือเขาเลือกที่จะเป็นแบบไหนผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสะท้อนสังคมได้เยอะเพราะมันจะมีคนอีกเยอะมากๆที่เป็นแบบนี้หรือเคยอาจจะถูกเจอเรื่องราวแบบนี้มาผมว่าน้องน้ำปิงเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เล่าเรื่องนี้ออกมาได้ดีมากๆในมุมผมนะใช่เพราะว่าจริงๆดูมันดีก็มีเคสทุกรูปแบบนั่นแหละหรืออาจจะแบบไม่ได้ครบหรือเกือบครบหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ปาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันสะท้อนสังคมแล้วปาเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้ออกไปสู่สายตาคนเนี่ยมันอาจจะทำให้สังคมเรามันเดินหน้าในมุมผมนะผมเลยชอบหนังอะไรแบบนี้ไงแล้วก็ถ้าลองมาตามมาใช่ไหมผมชอบเรื่องริวแพทนะเดี๋ยวดูเหมือนผมอวยน้องอีกใช่ปะผมไม่ได้อวยนะแต่ผมเป็นคนชอบดูหนังนักเรียนทุกคนเข้าใจผมก่อนผมชอบดูหนังนักเรียนยิ่งนักเรียนผมชอบมหาลัยผมยังไม่ชอบเท่านักเรียนเพราะเวลาผมดูซีรีส์เกาหลีอ่ะผมชอบดูหนังที่เป็นนักเรียนตีกันอย่างเช่นเรื่องครูเรื่องล่าสุดที่ผมดูของเกาหลีเงี้ยผมชอบอะไรแบบนี้ชอบหนังอะไรแบบนี้ก็เลยชอบเรื่องริวแพทแล้วพอเป็นน้องเราเล่นแล้วก็มีพี่ๆน้องหลายๆคนอีกก็แบบได้เลยค่ะน้องเฟชชี่เอาไว้เจอกันแล้วเราก็เลยรู้สึกเรื่องนี้ลองมาแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะอันวาก็น่าดูสำหรับผมอันวาก็น่าดูจริงๆมันน่าดูหมดอ่ะทุกคนจริงๆ Magic Lover ผมก็อยากดูเพราะว่ามันมีความแฟนตาซีด้วยอ่ะก็คือแต่เรื่องนี้มันบอกไลน์อัพมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วไงจริงๆมันน่าดูหมดอ่ะทุกคนมันพูดยากเรื่องเน็ตเจก็ไวฟ์โคตรดีผมชอบมากเลยสีภาพมันแบบมันน่ารักอ่ะมันสีภาพเขาทำให้ผมชอบอ่ะเอาง่ายๆน่าดูทุกเรื่องน่าดูทุกเรื่องแต่ฝากเรื่องผมด้วยเดือน11เฮ้ยมันไม่รู้ยังไม่รู้รอขอให้มันเกิดกับเรานะจ๊ะจุ๊บจุ๊บมินิซีรีส์รอบหน้ามาเหอะปาร์คถ้าใครบอกว่าปาร์คมาแน่ปีนี้เตรียมมินิซีรีส์ขอสักหนึ่งเนื้อคู่ฉันยังไม่เกิดสักทีไม่ใช่เดือนอย่าไปพูดนะตบปากหลุดลบไม่เกี่ยวไม่เอาว่าที่พี่เขาพูดอาจจะมีมินิใช่ไหมล่ะมินิขอให้ป้าอยู่ในมินิเอางี้ทุกคนต้องช่วยกันขอให้อยู่ในมินิไอเดือนอย่าไม่ใช่ไม่โทษไม่ตัดอย่าไปอย่าหาเรื่องให้ผมตกงานก็ช่วยกันภาวนาเนาะใครบนอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้บนเดี๋ยวผมก็ต้องไปแก้บนละใช่ขนาดคุณปิวเขายังดีใจกับผมอะขนาดพี่แน็กเขายังแบบใช่ป่ะพี่แน็กได้ดูช่องพี่แน็กหรือเปล่าพี่แน็กชื่อช่องอะไรนะมูดูชื่ออะไรนะลืมขอโทษมูดูป่ะใช่ป่ะนะหนูต้องไปแก้บนแน่ๆเนี่ยคุณปิวเขายังดีใจใช่ป่ะนะมูดูแป๊บนึงนะใช่ป่ะวะใช่ดิผมดูบ่อยพี่แน็กเขายังแบบมายินดีกับผมเลยแล้วก็มีพี่ออมอีกมีที่เป็นแบบเบื้องหลังที่ทำรีแอคทั้งหลายเขาก็แบบดีใจกับผมทั้งนั้นแหละก็เลยแบบว่าดีใจก็ดีใจครับขอบคุณมากโอ้ตกงานแน่เลยว่ะกินไข่ต้มตอนนี้แก้เขินได้ป่าววะรู้กันแค่นี้700 คนไม่เยอะคือน้ำลายดังๆแป๊บ1 2 3เนาะไม่ใช่ทุกคนอันนั้นซีเรียสอย่าตกงานไม่รู้จริงๆเขาผมเปล่าผมไม่รู้เกาหัวเลยเครียดเลยว่ะไม่เดือน11น่าจะมีอีเวนต์ผมมั้งผมแถยังไงได้บ้างวะเนี่ยผมไม่รู้จริงๆเอาจริงมันผมไม่รู้แต่พี่ออฟแค่พูดว่าอาจจะมีแบบมินิซีรีส์อะไรบางอย่างไงเราก็ปลายปีเขาพูดปลายปีอันนี้มันก็กลางปีแล้วปลายปีมันก็อะไร10 11 12มันก็สักเดือนแหละว่ะมันก็แบบไม่รู้ผมไม่รู้10 11 12สักเดือนนึงอาจจะเขาพูดนะพวกนี้ผมเปล่าอันนี้ผมเปล่าเดือน11ผมต้องแบบเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยแต่ต้องผอมหุ่นดีหล่อตอนถึงเดือน11ต้องชนะใจได้ก่อนเหลือเวลากี่เดือนเดือนนี้เดือนอะไรนะเดือน6จะเดือน7ละ7 8ลองคิดนะเดือน7ใช่ป่ะก็จะเป็นเดือนที่ผมแบบเอาจริงเดือน7งานผมเยอะด้วยนะงานพิธีกรนี่บานเลยนะเดือน7เดือน8เป็นเดือนเกิดผมเอาว่ะ
เดือน8ต้องเป็นเดือนที่ดีที่สุดในเดี๋ยวไม่ต้องดีที่สุดก็ได้อะขอให้เป็นเดือนตืดๆแล้วแหละดีที่สุดถ้าดีที่สุดเกินนั้นเลยแต่หมายถึงว่าเดือน8ก็จะเป็นวันเกิดผมไงพอเป็นเดือน8มันก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่แบบวันเกิดกูแล้วเว้ยอยากเป็นปีแรกที่อยากให้ถึงวันเกิดงงปะไม่เราก็อยากรู้ไงว่าแบบปกติเวลาถึงวันเกิดตัวเองไม่อยากให้ถึงวันเกิดนะเว้ยแบบรู้สึกโตแต่ปีนี้มันก็ก็แบบรู้จักกันได้หลายเดือนอยู่เหมือนกันหนึ่งมันก็อาจจะแบบมีมันก็ต้องกันนิดนึงแหละเนาะแล้วก็เดือน9ก็เป็นเดือนที่เตรียมตัวเตรียมพร้อมเซตอัพร่างกายให้ดีฝึกฝนเวิร์กช็อปทำนู่นทำนี่บ้างฝึกไปเรียนทำนู่นทำนี่ให้เรามันเก่งขึ้นเตรียมพร้อมเดือน10ก็ใกล้เข้ามามั้งเดือน11เตรียมตัวเที่ยวปีใหม่ไงเตรียมตัวเที่ยวปีใหม่ในเดือน12เริ่มวางแผนอยากจะไปเที่ยวไหนอะไรแบบนี้ลอยกระทงลอยกระเทิงมีหมดโอ้โหยิ่งพูดยิ่งแย่พอถึงเดือน12ก็แฮปปี้เอนดิ้งโป๊ะปะสรุปไม่เกิดเปาะแปะโอ้โหเครียดมากเลยเอางี้มีคนบอกผมว่าไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ถ้าพวกเธอหวังไปกันต่อโป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะโป๊ะโป๊ะปะเอานะของแบบนี้มันนะมันก็ต้องจังหวะเวลาจริงๆแหละครับจ้าก็นี่คนดูคลิปเป็นแสนก็ถือว่าก็ถือว่านี่อยู่ก็เพราะว่าพวกเธอนั่นแหละนะจ๊ะนี่สรุปทุกคนรู้ป่าวผมให้ของขวัญอะไรเขาอะนี่ผมจะสปอยสุดท้ายก่อนปิดไลน์นะผมจะปิดไลฟ์4 ทุ่มตรงโอเคไหมผมไลฟ์1 ชั่วโมงครึ่ง4 ทุ่มผมจะปิดไลฟ์สรุปทุกคนรู้ป่าวผมให้ของขวัญอะไรไม่มีใครรู้อะทุกคนใช่ป่ะตอนแรกอะผมเคยคิดนะให้รถเลยเหรอลูกพี่รวยเนาะหุ้ยมีคนตอบถูกเฮ้ยมีคนตอบถูกไปแล้วตอนแรกผมก็คิดนะว่าแบบทุกคนจะต้องเห็นแน่แต่ทุกคนไม่มีใครเห็นเลยเว้ยเอาดีเฮ้ยมีคนตอบถูกแล้วตอบเร็วมากว้าเราก็ประเมินสาววายน้อยไปหน่อยว่ะไม่แต่ผมให้จริงๆผมตั้งใจให้ไม่ได้เกี่ยวว่าทุกคนจะต้องนี่นะรู้หรอกหมายถึงว่าปาร์คริวสร้างคดีอีกแล้วริวทำอะไรครับปวดหัวแล้วริวทำอะไรแล้วครับเอาเป็นว่าผมจะสปอยให้ว่าของที่ผมให้ริวไม่ตอบแพทไม่แปลกใจครับมันก็ไม่ได้ตอบผมเหมือนกันแล้วไม่ต้องห่วงเลยถ้าไม่ตอบแพทผมมันก็ไม่ตอบแน่นอนตอบแพทช้าเป็นปกติครับผมถามวันนี้มันตอบพรุ่งนี้เหมือนกันริวเราเลยคือผมจะสปอยให้ว่าถ้าทุกคนช่างสังเกตคลิปทั้ง2 คลิปมีเฉลยหมดแต่แค่ทุกคนไม่รู้อะไรเลยฉันไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าเพื่อนคนหนึ่งมันมันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกันปวดหัวว่ะเป็นการหลอกล่อให้พวกแกไปตั้งดูคลิปเพิ่มยอดวิวจะได้เพิ่มว้ามันไม่ได้ยากเลยถ้าเธอตั้งใจดูนะเธอหยุดมองหน้าแล้วเธอดูให้มันเธอดูจริงหรือเปล่าไหนใครบอกดู100 ครั้งมันก็ต้องรู้เลอะอะไรบ้างแหละเนาะมันไม่ได้มีอะไรยากจ้าไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นเนาะโอเคผมถือว่าผมสปอยไปหมดละไม่มีอะไรที่ผมจะต้องมานั่งบอกอะไรทุกคนอีกแล้วจริงๆผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้แม่เมะปวดหัวมากผมเปนะทุกคนพูดอย่างนี้คือผมเปนะเว้ย
ผมเปย์นะเว้ยเอาดีผมว่าเปย์มากนะผมไม่ได้แบบก๊อกก่อยนะเว้ยผมก็ตั้งใจนะเออเราแบบเราก็ไม่ได้แบบจีบมั่วซั่วมั่วตัวเหล่งนะเราก็ต้องเราก็ต้องอยากแบบนะนะจ๊ะต่างหูอะไรพี่ปาร์คใส่อันนี้เอ้ยอ๋อหมายถึงที่ซื้อเขาโทษโอเค4 ทุ่มปิดไลฟ์มีใครจะคุยอะไรไหมครับสินสอดที่พวกเธอเตรียมอ่ะก็ไม่เท่าของขวัญที่ฉันซื้อให้เขาหรอกเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังทำงานนะครับไม่ได้ขิงล้อเล่นแกล้งเล่นนะอุ้ยช่วงนี้มีคนบอกพี่ป้าดูมีออร่าขึ้นนะผมก็แบบเอ้ยจริงเหรอครับขอบคุณมากเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะผมลดน้ำหนักมาเยอะด้วยทุกคนผมลดน้ำหนักมาประมาณ9 โลได้แต่ช่วงนี้คืออยู่ประมาณนี้ละประมาณ65ครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นหุ่นที่กำลังแบบโอเคอะหมายถึงว่าเอวผมเหลือ28แล้วเนี่ยแต่ว่าก็คงถ้าลดมากกว่านี้อาจจะประคองประมาณนี้ก่อนอาจจะยังไม่ลงไปกว่านี้เพราะว่าถ้าต้องเตรียมตัวซีรีส์สมมติในอนาคตอะผมอาจจะเอาลงอีกนิดนึงอาจจะลงประมาณ63ใช่แต่ช่วงนี้อาจจะขอประมาณนี้ก่อนเพราะว่ามันหน้ามันเล็กด้วยครับทุกคนหมายถึงว่าหน้ามันไม่ค่อยจะเหลือแก้มแล้วอะมันน้อยลงอะอืมแต่ฉันแข็งแรงดีนะไม่แล้วก็ผมทุกคนไม่รู้หรอกว่ากว่าผมจะลดมาได้ขนาดนี้ผมคิดเยอะนะเว้ยผมคิดแม้กระทั่งแบบว่าถ้าเราตัวใหญ่มากๆแล้วต้องไปยืนคู่เขามันแบบว่าเราไม่อยากเราไม่อยากมีแบบมันผมต้องยอมทิ้งความสุขบางอย่างของตัวเองลงไปนะผมมามีนทำไมพี่ว่าเพิ่งเห็นหนูคือแบบผมต้องก็อย่างว่าแหละทุกคนผมอยู่ตรงนี้มานานเราก็อยากจะแบบลดแบบพยายามทำให้ตัวเองอยู่ในเวอร์ชั่นที่มันโอเคที่สุดอะทุกคนเอาจริงพอผมลดน้ำหนักมาหน้าผมก็โทรมลงนะหมายถึงว่ามันก็จะแบบคือทุกคนจะพอหน้ามันเล็กลงอะบางทีมันก็จะมีความหย่อนคล้อยขึ้นนิดนึงอะแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเราค่อยไปดูแลหน้าเพิ่มแล้วกันแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมใส่เสื้อผ้ามาแต่งตัวมันดูเฟิร์มขึ้นมันดูแบบคือผมไม่ได้สูงมากด้วยไงมันก็จะแบบทำให้เราแบบดูเฟิร์มดูเพรียวขึ้นแล้วเวลาแบบถ่ายภาพหรือเล่นซีรีส์ตัวเรามันก็จะดูแบบซอฟลงอ่ะแล้วถ้าแบบต้องไปถ่ายยืนคู่หรือทำนู่นทำนี่มันก็อาจจะมันก็อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของเราผมก็เลยพยายามถ้าลดน้ำหนักเหนื่อยไหมจริงๆเหนื่อยนะครับทุกคนผมลดมาตั้งแต่หลังสงกรานต์อ่ะถ้าทุกคนลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมอ่ะหรือแม้กระทั่งรูปก่อนหน้านี้ลองเอาหน้าผมเทียบกันอ่ะเห็นชัดมากเลยว่าหน้าผมเล็กลงเยอะมากมันไม่ได้เกี่ยวกับใช้เครื่องนะไม่ได้เกี่ยวไปยกกระชับนะมันคือการลดน้ำหนักแบบเยอะมากคือเครื่องอาจจะมีผลแหละแต่ผมว่าเหตุผลหลักอีกอันหนึ่งคือน้ำหนักที่มันหายไปอ่ะ8-9 โลอ่ะน้องปิมทักผมว่าเฮียปาร์คก้นแฟบไปเยอะมากเลยอ่ะผมแบบคือผมออกกำลังกายปกติผู้ชายออกกำลังกายแต่ฟุตบอลมันจะมีก้นทุกคนว่ามันจะมีก้นอ่ะแต่คือพอน้ำหนักมันหายไปเยอะก้นหายไปเยอะมากก้นแฟบน้องปิมบอกเฮียปาร์คก้นแฟบไปเลยอ่ะผมก็แบบใช่4 ทุ่มแล้ว4 ทุ่มแล้วนะ4 ทุ่มแล้วอย่าพึ่งทำไมไม่ให้ไปอ่ะจะไปแล้วมามิ้นมาช้านี่ไงหนูไม่ต้องส่งของขวัญให้พี่ปาร์คแล้วนะวันเนี้ยประหยัดเงินมาบายบายพี่ปาร์คนามีหายไปไหนมาขอบคุณนะที่แบบยังแวะเวียนวิ่งมาวิ่งเล่นกับพี่ปาร์คเสมอเลยอืมผมอยากเจอทุกคนมากๆนะผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าผมรักทุกคนมากๆมากๆจากใจแล้วก็รักทุกคนมาตลอดรักทุกคนเสมออืมคนที่ไม่ได้อยู่กับผมช่วงนี้ทุกคนเชื่อไหมขอสุดท้ายละก่อนปิดไลฟ์นะสุดท้ายจริงๆผมมีความคิดหนึ่งว่าอะไรรู้ไหมเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนผมจะปิดไลฟ์นะมันเป็นความคิดที่ว่าอะไรรู้ป่ะมีหลายๆคนอะที่มารู้จักผมใหม่ๆมากขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมช่วงนี้แล้วก็มีคนอีกหลายๆคนที่กำลังเริ่มเปิดใจ
มองเห็นผมมากขึ้นโดยที่เขาอาจจะยังไม่ได้โดนตกหรืออะไรก็ก็เถอะแต่รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบผมคิดแม้กระทั่งคนที่หายไปจากชีวิตผมแฟนคลับผมนะหลายๆคนหรือผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเป็นใครแต่หมายถึงว่าหลายๆคนที่มันก็มีการเข้ามาแล้วจากไปถูกปะแต่ทุกคนเชื่อไหมผมอยากจะเดินไปด้วยตัวของผมกับทุกคนนี่แหละที่อยู่กับผมตรงนี้นะที่กำลังผลักดันผมอยู่ผมเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งมีคนมองเห็นผมมากขึ้นเยอะเยอะผมเชื่อว่าฟีดของผมจะต้องไปพาคนเหล่านั้นกลับมาหาผมแน่ๆผมคิดขนาดนั้นเลยเว้ยทุกคนที่ว่าผมเป็นคนคิดแปลกนิดนึงนะแต่ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าผมมีชื่อเสียงมากกว่านี้ผมเติบโตขึ้นกว่านี้คนที่เคยเดินออกไปจากชีวิตผมแต่จะยังซัพพอร์ตอยู่หรือแม้กระทั่งไม่ได้ดูผมอยู่นะตอนนี้เขาอาจจะเห็นฟีดผมในวันที่ผมสำเร็จมากขึ้นกว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจผมปะผมเชื่อว่าเขาอาจจะเดินกลับมาหาผมหรืออาจจะกำลังภูมิใจกับผมอยู่ในที่ใดที่หนึ่งทุกคนนึกภาพออกปะผมพูดดูฟังดูเข้าใจยากนะแต่ผมคิดแบบนั้นเหมือนกันนะผมคิดว่าแบบมันจะต้องมีไว้วันที่แบบอยู่ดีๆคนปัดฟีดเห็นขอโทษนะหรือแม้กระทั่งคลิปบางคลิปที่แบบเขาอาจจะไม่ได้เห็นผมมานานแล้วฟีดผมไม่ได้ไปขึ้นไปกระแทกตาเขาเลยเขาปัดมาเจอเฮ้ยปาร์คนี่ว่าเอ้านี่ปาร์คมันเป็นอย่างนี้แล้วหรอมันอาจจะทำให้เขาคิดย้อนถึงวันเก่าๆวันที่เขาเริ่มมาติดตามเราวันที่เขาเคยรักเรามากๆหรือวันที่เขาต่างๆนานาผมคิดขนาดนั้นทุกคนจริงๆนะผมเป็นคนแบบนี้จริงๆเว้ยเพราะผมเอาตรงผมรู้ว่าผมทำไม่ได้ผมไม่สามารถทำให้ทุกคนรักผมไปตลอดกาลได้เว้ยคนที่อยู่กับผมตรงนี้700 คนไม่ต้องรักผมที่สุดนะรักผมไม่ต้องมากเว้ยแต่ขอให้มั่นคงไปเรื่อยๆไม่ต้องรักผมที่สุดไม่ต้องทำอะไรให้มันที่สุดหรอกแค่รู้สึกว่ารักเขาในเท่าที่ตัวเองไหวที่ตัวเองรู้สึกว่าแบบเธอไม่เสียใจกับฉันโอเคละเธอแค่ได้รอยยิ้มไปจากฉันเธอได้ความสุขไปจากฉันพอแล้วเว้ยสำหรับผมนะผมขอแค่นี้ไม่ต้องรักผมเกินไปไม่ต้องรักผมน้อยไปไม่ต้องสัญญากับผมว่าจะอยู่กับผมไปจนวันสุดท้ายหรือผมจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จผมไม่รู้แต่ขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้รักผมพอแล้วไม่ต้องทำให้ตัวเองทุกข์จริงๆผมขอแค่นี้จากใจแล้วผมเชื่อว่าวันนั้นมันจะมาถึงไปพร้อมๆกันทุกคนผมก็รักทุกคนมากต่อให้เธอไม่ได้มาวิ่งเล่นกับฉันเกือบทุกวันแต่ทุกครั้งที่เธอกลับมาวิ่งเล่นกับฉันก็คิดถึงพวกเธอเสมอเนี่ยฉันพูดคำนี้มันก็มีหลายคนที่แบบช่วงนี้ฉันไม่ได้มาวิ่งเล่นกับพี่ปาร์คเลยนะฉันไม่เคยลืมพวกเธอหรอกหรือต่อให้วันหนึ่งฉันจะลืมพวกเธอไปบ้างเดี๋ยวฉันก็กลับมาจำพวกเธอได้เหมือนเดิมฉันต้องพยายามแค่ไหนจำพวกเธอให้ได้ทั้งหมดมันยากนะเว้ยจริงๆไว้ทุกคนไปใช้ชีวิตให้มีความสุขและเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะกลับมาเจอวนกลับมาเจอกันอีกแน่นอนทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองไว้ทุกคนไม่สามารถอยู่ซัพพอร์ตมาวิ่งเล่นกับผมได้ตลอดเวลาทุกคนต่างมีภาระต่างมีหน้าที่ของตัวเองรวมถึงผมด้วยแต่ขอแค่วันไหนนึกถึงกันนิดนึงก็โพสหาก็ได้ปิดเงาก็เดินมาบ้างก็ได้แค่เธอแบบมากดเฟซมาคอมเมนต์ใต้รูปในอจฉันก็เห็นแล้วทุกช่องทางที่พวกเธอพยายามเมนให้ฉันนะในบ้านดำในอจใต้โพสในอจหรือแม้กระทั่งรีพายสตอรี่มันแทบจะไม่มีทางที่จะหลุดสายตาผมไปได้เลยเว้ยการที่ทุกคนอยากให้ผมแบบมองเห็นหรือว่าตามหาหรือเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยกับศิลปินคนนี้ผมพูดจริงนะขอโทษนะมันโคตรง่ายเลยผมพยายามกดเฟซแทบจะทุกคอมเมนต์ให้ทุกคนไว้ในทุกครั้งที่ผมเห็นภาพของทุกคนที่ผมพยายามกดบางคนผมอาจจะไม่รู้จักจริงๆนะแต่ผมก็ดีใจที่เขามาเมนให้โดยที่เขาไม่ได้คาดหวังเลยเขาแค่อยากเมนเพราะพี่ปาร์คลงรูปเขาก็แค่เมนแต่กับแฟนคลับที่บางคนผมจำได้ทุกคนใช่ไหมทุกครั้งที่ทุกคนมาเมนมาพิมพ์อะไรก็ตามในบ้านดำในรีพายในใต้โพสต์รูปหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามภาพของทุกภาพจำของทุกคนที่ผมจำได้มันแฟลชแบ็กกลับมาหมดเลยผมจำได้หมดแหละหมายถึงว่าจำได้เยอะแล้วมันก็ทำให้ผมรู้ว่าเขาอยู่เว้ยเขาอยู่ตรงนี้แหละไม่เจอหน้าเขาก็ยังอยู่ใต้โพสต์เราเนี่ยแหละ
เขาก็ยังอยู่เม้นให้เราเนี่ยแหละมันไม่มีทางหรอกเว้ยทุกคนว่าคนแม่งรู้จักกันแล้ว มันจะไม่มีทางลืมเว้ยพูดจริงขอบคุณทุกคนมากๆจากใจที่แบบพยายามพาผมไปอยู่จุดที่ดีกว่าเดิมในทุกๆครั้งขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะขอให้ทุกคนได้รับความรักเหมือนที่ทุกคนมอบความรักให้กับผมไม่ต้องรู้สึกผิดนะถ้าวันหนึ่งจะหายไปไม่ต้องรู้สึกผิดนะว่าแบบดูแลให้ความรักผมได้ไม่เต็มที่ไม่ต้องรู้สึกผิดนะถ้าวันหนึ่งแบบเคยอยู่กับผมมาตลอดทุกวันอยู่ดีจะหายไปแล้วอยากจะกลับมาใหม่ทุกคนไม่ต้องรู้สึกผิดเลยเว้ยผมโชคดีแค่ไหนแล้วแค่ทุกคนเปิดใจมารับผมโชคดีมากเลยเว้ยพวกเธอมีสิทธิ์รักคนได้อีกเป็นร้อยเป็นล้านคนเว้ยผมโคตรเข้าใจอะแต่ผมยินดีต้อนรับทุกคนกลับบ้านเสมออันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่เคยรู้สึกว่าเขาไปแล้วแบบผมจะไม่อยากจำเขาได้แล้วผมอยากให้เขาไปจากผมไม่เคยคิดเลยนะเอาแค่ว่าผมเชื่อว่าเขารักผมเพราะความสบายใจไว้แฟนคลับผมอะแล้ววันหนึ่งถ้าเธอจะเลือกที่จะเดินกลับมาก็กลับมาเพราะความสบายใจนั่นแหละเธอไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นนะผมอาจจะแซวบ้างแกล้งบ้างนะแต่ให้รู้เถอะผมก็เป็นแบบนี้ผมรักไว้ผมถึงแกล้งผมถึงแซว รักแบบผิดๆจ้ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาไลฟ์ใหม่นะขอบคุณทุกคนมากๆนะที่อยู่ด้วยกันรักทุกคนมากๆจริงๆดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนมากๆนะที่ขอบคุณที่เปิดใจขอบคุณจากใจเลยที่แบบเปิดใจมามองเห็นพี่เจนหนึ่งคนนี้ก็ได้แบบพูดดูน่าสงสารเนาะแต่แบบว่าขอบคุณจริงๆที่แบบลองเปิดใจมาทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเราได้เจอกันแน่นอนรักนะเจอกันนะคะทุกคน